มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้กุ๊กไก่มีมินิซีรีส์เรื่องใหม่ชื่อเรื่องไฟรักหมื่นคำลวงมาเล่าให้ฟังค่ะเปิดมาต้นเรื่องนะเซินชิงหรูนางเอกก็โดนแห่ประจานว่าเป็นผู้หญิงแพทย์สยาแอบไปมีความสัมพันธ์กับน้องชายตัวเองในห้องเก็บฟืนผู้คนในเมืองพากันปาหินปาข้าวของใส่นางเอกที่ถูกขังอยู่ในกรงแต่สีหน้านางเอกไม่ได้สลดเลยยิ้มเย้ยสามีตัวเองที่ชื่อหยานจุนนายน้อยตระกูลหยานผู้คุมอำนาจแห่งเมืองชุนสุยซึ่งตอนนี้ฮีแทบจะคลั่งแล้วที่เห็นนางเอกถอดเสื้อโชว์เรือนร่างเพราะอยากทำให้ดูว่านางแพทย์สยาของแท้มันเป็นยังไงคือแบบนางเอกไม่ได้แค้นสามีตัวเองเลยแถมพูดต่อหน้าว่ามีความแค้นต่อกันแบบนี้แล้วนางจะไปรักผู้ชายไร้ความสามารถอย่างหยานจุนได้ยังไงพอถูกชิกหน้ากลางเมืองขนาดนั้นหยานจุนก็เลยตัดสินโทษให้นางเอกถูกจับถ่วงน้ำแล้วก็ยกปืนขึ้นจ่อหัวแต่จู่ๆชายหนุ่มรูปหล่อก็ขี่ม้าเข้ามาในที่เกิดเหตุอุตะพระเอกแน่นอนสโลหล่อมาขนาดนี้ซึ่งพระเอกของเราชื่อว่าเซินเฉิงพระเอกใช้แส้เหวี่ยงเข้ามาโดนมือหยานจุนจนปืนกระเด็นและยังตัดโซ่ประตูขาดจนสามารถพาตัวนางเอกออกมาได้และนางเอกก็คือโปอยู่ใช่ไหมพระเอกนะโชว์แมนปกป้องนางเอกด้วยเสื้อคลุมของตัวเองนางเอกก็ดึงหน้าพระเอกมาจูบอย่างดูดดื่มโดยไม่สนใจสายตาสามีและชาวเมืองที่มองอยู่แต่ระหว่างที่พระเอกเผลอนางเอกก็คว้าปืนมาจ่อหน้าพระเอกซะงั้นแล้วภาพก็ตัดย้อนกลับไปในอดีตนางเอกที่ยังเป็นสาวใส่ไร้มนทินอยากจะตามหาความจริงเบื้องหลังการตายของแม่ที่โดนหาว่าเป็นหญิงแพทย์สยาและถูกจับถ่วงน้ำน้องชายแท้ๆของนางเอกกระโดดลงไปช่วยแม่ก็ทำให้จมน้ำตายไปด้วยต่อมานางเอกก็เลยเก็บพระเอกมาเลี้ยงในฐานะน้องชายด้วยความสงสารที่เป็นใบพูดไม่ได้ในเรื่องนางเอกจะอายุมากกว่าพระเอกเรียกนางเอกว่าพี่สาวตลอดและตอนนี้นางเอกกำลังสะเดาะกุญแจเข้าไปในหออบรมเพราะเป็นสถานที่เกิดเหตุตอนแม่ถูกหาว่าเป็นผู้หญิงแพทย์สยาแต่นางเอกไขกุญแจไม่ได้โชคดีที่พระเอกมาช่วยเปิดให้มีความอบจากข้างหลังให้ใจเต้นแบบกรุบกริบพี่น้องแบบใดคะคุณนานางเอกอยากเข้ามาที่นี่เพราะจะสืบหาความจริงก่อนหน้านี้ก็เคยเข้ามาแล้วเจอไม้บรรทัดทองแดงตกอยู่ก็เลยเก็บเอาไว้แต่อยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาใกล้พระเอกรีบพานางเอกไปหลบหลังฉากซึ่งคนที่เข้ามาเป็นแค่2ชายหญิงที่มาพลอดรักกันพอนางเอกเห็นว่า2คนนั้นทำอะไรอยู่ก็รีบปิดหูพระเอกไม่ให้ฟังตามประสาคนเป็นพี่สาวแต่หน้าทั้ง2คนใกล้กันแค่คืบเอาตรงๆล่อแหลมกว่าคู่ข้างนอกอีกมั้งแต่ไม่นานชายหญิงคู่นั้นก็วิ่งออกไปเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนอื่นกำลังเข้ามาภาพตัดไปที่พระเอกนางเอกถูกจับตัวไว้ทุกคนเข้าใจผิดคิดว่าทั้ง2คนเป็นคู่รักที่ไปพลอดรักในหออบรมหยานตู้หัวหน้าตระกูลสอบสวนด้วยตัวเองนางเอกบอกความจริงว่ามาสืบหาการตายของแม่แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเลยหยานตู้รู้ดีว่าพระเอกเป็นแค่ลูกเลี้ยงก็จริงแต่ก็มีชื่อในบันทึกลำดับวงตระกูลพี่น้องมีความคิดชู้สาวต่อกันเป็นเรื่องผิดจริยธรรมแล้วนางเอกก็กำลังจะมั่นกับนายน้อยตระกูลโม่ด้วยแต่ยังมาคบชู้แบบนี้ต้องโดนลงโทษตามกฎซึ่งคือการจับถ่วงน้ำหยานตู้สั่งให้คุกเข่าแต่พระเอกไม่ยอมทำหยานตู้ก็เลยสั่งลูกน้องให้ใช้ไม้ตีพระเอกจนนางเอกทนไม่ไหวที่น้องชายโดนทำร้ายก็เลยกัดนิ้วตัวเองให้มีเลือดแล้วสาบานต่อหน้าฟ้าว่าวันนี้นางกับน้องชายไม่ได้มีอะไรกันจริงๆและชาตินี้ก็จะไม่รักกันในเชิงชู้สาวถ้าผิดคำสาบานก็ลงโทษตามกฎตระกูลได้เลยหยานตู้เลยยอมปล่อยทั้ง2คนไปนางเอกกลับมาที่บ้านแล้วทำแผลให้พระเอกที่ช้ำไปทั้งตัวเช็ดไปก็เป่าไปโอ้ยมันจะไม่คิดเกินเลยได้ไงถามจริงโชคดีที่ช่างเหล็กพ่อของทั้งคู่เข้ามาขัดจังหวะไม่งั้นสงสัยจะได้ผิดคำสาบานแต่กับวันแรกซึ่งช่างเหล็กเซินก็ไม่ได้ดุด่าอะไรนะดูทรงเอ็นดูพระเอกมากด้วยซ้ำแต่เพราะพระเอกทำให้นางเอกเดือดร้อนก็เลยต้องตบหัวสั่งสอนไปเบาๆเช้าวันรุ่งขึ้นตระกูลโม่ส่งสินสอดมาให้นางเอกถึงบ้านแต่นางเอกก็คิดจะเอาไปคืนและถอนมั่นพระเอกเลยสบายใจแต่พอมาถึงวันแต่งงานนายหญิงใหญ่ตระกูลโม่จับตัวพระเอกไปขังไว้เพื่อบังคับให้นางเอกแต่งงานนางเอกก็เลยต้องยอมเข้าพิธีถึงแม้จะไม่เต็มใจนอกจากต้องเข้าพิธีรัดเท้าสุดทรมานแล้วยังให้เดินข้ามกองไฟถึงจะมีสิทธิ์ได้เป็นนายหญิงน้อยตระกูลโม่นางเอกกระโดดข้ามกองไฟอย่างทุลักทุเลแต่รองเท้าก็ติดไฟทันทีที่เฉียดเข้าใกล้อย่างกับมีคนทาน้ำมันไว้แล้วนางเอกล้มนอนลงบนพื้นกรีดร้องเสียงดังเพราะรองเท้าติดไฟนายหญิงใหญ่โม่หัวเราะด้วยความสะใจเพราะชีตั้งใจจะเผานางเอกทั้งเป็นพระเอกโผล่มาจากข้างหลังดึงผ้ามาช่วยดับไฟแล้วก็แบกนางเอกวิ่งออกจากจวนไปเลยพระเอกนางเอกหนีออกมาด้วยกันได้แต่หยานจุนก็ตามหาทั้ง2คนจนเจอแล้วบอกว่าตอนนี้เรือนตระกูลโม่ถูกเผานายหญิงใหญ่โม่และคนใช้ตายกันหมดแล้วคนในเมืองเล่าต่อๆกันว่าเป็นฝีมือพระเอก
พอรู้ว่าพระเอกมีความผิดติดตัวทั้งคู่เลยพยายามจะวิ่งหนีแต่ข้างนอกก็มีคนไล่ตามเต็มไปหมดและพระเอกก็บาดเจ็บอยู่ด้วยหยานจุนบอกนางเอกว่าจะช่วยสืบเรื่องแม่นางถ้ายอมแต่งงานด้วยจะออกหน้ารับรองให้ด้วยว่าพระเอกไม่ได้ทำอะไรผิดพระเอกได้ยินข้อเสนอก็รีบอุ้มตัวนางเอกหนีไปแต่นางเอกรู้ดีว่านี่คือทางเดียวที่จะช่วยพระเอกได้ก็เลยใช้ปิ่นปักผมแทงพระเอกให้ปล่อยตัวลงพอหมดหนทางจะรั้งนางเอกไว้พระเอกก็เปล่งเสียงออกมาเป็นครั้งแรกว่าไปด้วยกันนางเอกทั้งตกใจและดีใจที่พระเอกพูดได้แต่ก็ปฏิเสธจะหนีไปกับพระเอกไปยอมแต่งงานกับหยานจุนจากนั้นหยานจุนก็พาตัวนางเอกไปเลยนางเอกได้แต่ตะโกนบอกให้พระเอกออกจากเมืองไปซะแล้วลืมเมืองชุนสุยไปพระเอกเจ็บปวดมากได้แต่กำปิ่นของนางเอกไว้ในมือหลังจากนั้น3 ปีต่อมาพระเอกยังคงถือปิ่นปักผมอันเดิมเอาไว้และกำลังเดินทางไปเมืองชุนสุยอีกครั้งพร้อมกับเจียงเซียวคุณชาย3 ตระกูลเจียงรถพระเอกมาจอดที่จวนตระกูลหยานหัวหน้าเมืองชุนสุยพอเข้าไปก็เจอหยานจุนกับนางเอกยืนรอต้อนรับอยู่นางเอกเห็นหน้าพระเอกก็คุ้นขึ้นมาทันทีแต่จำไม่ได้เพราะพระเอกใส่แว่นตาบดบังใบหน้าเอาไว้นางเอกสงสัยชายที่อยู่ตรงหน้ามากแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่พระเอกหรือเปล่าส่วนพระเอกหลังจากจุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเสร็จขี้ธูปก็เลอะเต็มรองเท้าไปหมดเลยสั่งให้หยานตู้เช็ดให้เพราะความแค้นส่วนตัวเมื่อ3 ปีก่อนยังจำได้ไม่ลืมหยานตู้ยอมทำแบบเสียดไม่ได้ก็เลยเช็ดแบบขอไปทีพระเอกไม่พอใจสั่งให้เช็ดใหม่ให้สะอาดหยานตู้ก็เลยกัดฟันตั้งใจเช็ดให้มันจบแล้วพระเอกก็ค่อยๆถอดแว่นออกพอเห็นว่าคือไอ้ใบที่ตัวเองไล่ไปเมื่อ3 ปีก่อนทุกคนอยู่ในอาการช็อกตาค้างโดยเฉพาะนางเอกจากนั้นพระเอกก็เปิดกล่องให้ดูว่าข้างในมีทองแท่งอยู่เต็มพร้อมมอบให้เป็นสินเดิมนางเอกแหมเปิดตัวได้แจ่มว้าวมากพระเอกฉันส่วนนางเอกก็ยิ้มด้วยความดีใจที่น้องชายกลับมาแล้วหลังจากเปิดตัวไปอย่างอลังการพ่อบ้านของตระกูลก็เดินนำพระเอกไปเรือนรับรองเพราะเป็นคนสำคัญเลยให้อยู่นานแค่ไหนก็ได้ซึ่งเรือนที่พระเอกไปพักอยู่ใกล้กับที่พักหยานจุนกับนางเอกแต่ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตพระเอกสนใจคำเตือนซะที่ไหนแอบหลบฉากตรงเข้าไปที่เรือนนั้นทันทีวันนั้นนางเอกกลับมาเจอคนนั่งอยู่หลังม่านที่เรือนตัวเองก็คิดว่าเป็นหยานจุนเลยเข้าไปพูดว่าน้องชายกลับมากระทันหันนางก็ประหลาดใจมากแต่ตอนนี้ข้อตกลง3 ปีของเราใกล้จะถึงกำหนดแล้วนะนางเอกก้มลงพูดข้างๆหูแล้วก็ต้องตกใจมากที่ไม่ใช่หยานจุนแต่เป็นพระเอกทั้งคู่ดูอึดอัดในความสัมพันธ์แต่แววตาพระเอกยังคงมองนางเอกแบบลึกซึ้งเหมือนเดิมยังไม่ทันจะได้คุยอะไรกันหยานจุนก็กลับมาถึงเรือนและตะโกนเรียกนางเอกทันทีนางเอกกลัวว่าพระเอกจะเดือดร้อนก็เลยรีบพาไปซ่อนในห้องน้ำแล้วเปิดน้ำเสียงดังเหมือนว่ากำลังอาบน้ำอยู่แล้วนางเอกก็หันไปเห็นว่ามือพระเอกมีแผลเลือดออกนางเอกแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเป็นห่วงพระเอกแต่พระเอกก็ยังเย็นชาใส่ด้วยความโกรธนางเอกจับมือพระเอกขึ้นมาดูแผลแล้วใช้ปากทำความสะอาดแผลให้ในใจก็คิดว่าพระเอกยังเป็นคนเดิมที่ชอบแซงทำเป็นแข็งแรงหลังจากนั้นนางเอกก็ปิดน้ำแล้วกำลังจะเดินออกไปแต่สะดุดขาตัวเองพระเอกก็รีบคว้าเอวเอาไว้ทำให้ทั้ง2 คนใกล้ชิดกันอีกแล้วแต่นางเอกรั้งตัวเองไว้เดินถอยห่างพระเอกดึงมือกลับมาเช็ดเลือดที่ปากให้นางเอกอย่างแผ่วเบาทั้งคู่ไม่ได้ล่วงเกินอะไรกันเลยแต่ดูออกว่ายังรักกันอยู่มากๆจากนั้นพระเอกก็กลับมาที่เรือนด้วยความหงุดหงิดเอาแต่ดื่มเหล้ายอมใจเพราะรู้ว่าตอนนี้นางเอกกำลังอยู่กับหยานจุนภาพตัดมาที่เรือนนางเอกซึ่งก็ผ่านมา3 ปีแล้วที่นางเอกทนอยู่ที่นี่เพื่อตามหาเบาะแสการตายของแม่แต่ก็หาหลักฐานไม่ได้เลยก็เลยทวงถามสัญญาที่หยานจุนเคยตกลงไว้เมื่อ3 ปีก่อนว่าจะช่วยสืบความจริงเรื่องแม่แต่พอพูดไปหยานจุนก็สั่งให้เงียบแล้วหันไปหยิบแส้ขึ้นมาหยานจุนถือแส้ไว้ในมือแล้วถามนางเอกว่าเป็นสามีภรรยากันมา3 ปีทำไมนางเอกไม่รู้สึกถึงความรักของฮีบ้างนางเอกเงียบไม่ตอบแต่กลับถามเรื่องแม่แต่ถามอะไรไปหยานจุนก็ไม่ตอบทั้งนั้นจากนั้นภาพก็ตัดไปที่พระเอกที่ทั้งเมาทั้งแค้นที่3 ปีก่อนไม่สามารถพาตัวนางเอกออกไปได้ทำให้นางเอกเห็นตัวเองเป็นคนอื่นและห่างเหินกันขนาดนี้เอาตรงๆฉันชอบต่อพระเอกโกรธมากคนอะไรแค้นได้เซ็กซี่ที่สุดราดน้ำใส่ตัวเองทั้งที่อากาศก็โคตรหนาวเสื้อก็บางๆโอ้ยคนดูเป็นห่วงส่วนนางเอกกำลังทรมานกับการกระทำของหยานจุนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากสืบหาความจริงจะได้หนีออกไปจากกรงขังนี้เช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกอยู่บนโต๊ะอาหารโดยท่าทางสังกะตายประชดประชันใส่นางเอกว่าตัวเองเป็นแค่คนนอกแล้วก็ตาขวางใส่กันตลอดเวลาหยานจุนทำลายบรรยากาศแห่งความอึดอัดด้วยการถามว่านางเอกเห็นแผนที่เมืองชุนสุยที่เก็บไว้ในห้องนอนไหมซึ่งแผนที่เมืองสำคัญมากเกี่ยวโยงถึงความปลอดภัยในเมืองนางเอกรู้ทันทีว่าพระเอกอาจจะเอาแผนที่ไปก็เลยพยายามช่วยปกปิดพระเอกก็งงที่นางเอกทำตัวห่างเหินแต่ยังช่วยปิดบังให้
ส่วนนางเอกก็คือคิดว่าไม่ว่าพระเอกจะทำอะไรนางจะช่วยทุกอย่างหยานจุนเอาเรื่องที่แผนที่เมืองหายไปแจ้งให้พ่อรับรู้แต่ว่ามันไม่ใช่แค่แผนที่เมืองอย่างเดียวนี่สิมันยังเป็นแผนที่เมืองแร่ที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับตระกูลหยานทั้งคู่สงสัยในเจตนาพระเอกมากๆเพราะว่าหลังจากหายไป3 ปีก็ไปชุบตัวจนกลายเป็นคุณชายเซินหยานจุนเลยจะไปสืบฐานะและที่มาของพระเอกให้แน่ชัดแต่หยานตู้กลับเบรกไว้เพราะไม่แน่ใจว่าลูกชายอยากสืบเรื่องแผนที่หรือเพราะกลัวพระเอกจะแย่งนางเอกกลับไปกันแน่และหยานตู้ก็ทำอะไรลูกชายไม่ได้เพราะหยานจุนพูดชัดด้วยท่าทางก้าวร้าวว่าจะเก็บนางเอกเอาไว้ข้างกายไม่สนใจว่าใครจะมาขวางแม้แต่พ่อพระเอกกำลังตีเหล็กอย่างที่เคยทำเมื่อ3 ปีก่อนเหมือนระบายความโกรธที่มีต่อนางเอกแต่ในใจก็ยังคิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันจากนั้นก็เรียกลูกน้องเข้ามาฝากข้อความไปให้นายพลใหญ่ว่าเหมืองแร่อยู่ที่ป่าศิลาเขาหลันซานแล้วโยนแผนที่ให้เจียงเซียวบอกว่าหาวิธีเอาแผนที่ไปคืนซะภาพตัดไปที่เจียงเซียวจับตัวนางเอกมัดมือและปิดตาไว้และแอบเอาแผนที่ใส่ไว้ในกระเป๋าให้นางเอกแหมเป็นวิธีคืนแผนที่ที่บ้าบออะไรของเขาค่ะคุณหลังจากนางเอกหายตัวไปหยานจุนก็ร้อนใจหนักมากลูกน้องที่เคยสั่งให้ตามนางเอกก็ดันสะเพร่าเพราะคิดว่านางเอกจะเอาไม้บรรทัดทองแดงไปสืบเรื่องราวของแม่ที่ร้านตัดเสื้อเหมือนอย่างที่เคยทำมาตลอด3 ปีแต่อยู่ๆนางเอกกลับหายตัวไปหยานจุนรีบสั่งให้ลูกน้องไปหาตัวนางเอกให้เจอก่อนพระอาทิตย์ตกดินส่วนนางเอกก็ถูกเจียงเซียวจับตัวเอาไว้เพื่อให้สำนึกว่าทำผิดนางเอกก็งงว่านางทำผิดอะไรทำไมต้องมานั่งสำนึกด้วยเจียงเซียวบอกว่าจะไม่ผิดได้ยังไงนางเอกเป็นต้นเหตุให้พระเอกตัวเปียกทำให้เมาไม้บาดเจ็บแต่ว่าไม่ห่วงยังไม่พอยังไปต่อว่าอีกแบบนี้จะไม่เรียกว่าผิดได้ยังไงก่อนจากนั้นเจียงเซียวก็สั่งให้นางเอกอ่อนโยนเอาใจใส่พระเอกแต่ให้รักษาระยะห่างเอาไว้ไม่ทำให้หวั่นไหวนางเอกหัวเราะในความไร้เดียงสาของเจียงเซียวถึงจุดนั้นเจียงเซียวงงว่ารู้ว่าเป็นตัวเองมาตั้งนานแล้วทำไมไม่บอกก็เลยแกะผ้าผูกตาออกให้นางเอกจู่ๆหยานจุนกับพระเอกก็เปิดประตูเข้ามาอย่างแรงพอแก้มัดให้นางเอกเสร็จหยานจุนก็พุ่งจะไปทำร้ายเจียงเซียวแต่พระเอกมาขวางเอาไว้เพราะขอจัดการเจียงเซียวด้วยตัวเองนางเอกรีบบอกว่านางไม่ได้เป็นอะไรเจียงเซียวทำไปเพราะล้อเล่นกันเฉยๆหยานจุนถึงได้สงบลงแล้วอุ้มนางเอกออกจากห้องไปส่วนพระเอกคว้าคอเสื้อเลยโมโหเจียงเซียวมากแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะรู้ว่าเจียงเซียวหวังดีเหมือนเรื่องจะจบแต่เจียงเซียวดันไปด่านางเอกว่าเป็นผู้หญิงแพทย์สยาทุกคนในเมืองพูดเป็นเสียงเดียวกันทั้งนั้นไม่ได้เหมาะสมกับพระเอกเลยสักนิดทีนี้พระเอกหันไปซัดเจียงเซียวแบบเต็มๆบอกว่าอย่าให้ได้ยินคำนี้ออกจากปากเจียงเซียวอีกนางเอกกลับมาที่ห้องบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะเจียงเซียวแค่มัดไว้เฉยๆไม่ได้ตั้งใจทำอะไรหยานจุนหยิบปิ่นปักผมที่ตัวเองเก็บได้เมื่อคืนปักที่ผมนางเอกเพื่อเตือนให้รู้ว่ารู้ที่พระเอกเข้ามาในเรือนนางเอกตกใจแต่ก็นั่งนิ่งไม่แสดงท่าทีหยานจุนออกไปทำงานแล้วก็บอกจะกลับดึกจากนั้นนางเอกเปิดกระเป๋าก็เจอแผนที่เมืองชุนสุยในนั้นก็เลยมั่นใจว่าเป็นพระเอกที่เอาไปจริงๆเย็นวันนั้นนางเอกเดินมาหาเจียงเซียวที่เรือนจู่ๆเจียงเซียวก็โอบเอวดึงนางเอกมาใกล้ขอเต้นรำด้วยเพื่อเป็นการขอโทษนางเอกรีบปฏิเสธเพราะว่าไม่เหมาะสมพระเอกที่ยืนแอบฟังอยู่ก็เดินเข้ามาหานางเอกเลยขอเต้นรำกับพระเอกแทนตอนแรกพระเอกก็เล่นตัวไม่อยากเต้นด้วยแต่สุดท้ายก็ใจอ่อนทั้งคู่เต้นรำแบบแนบชิดแล้วก็ประสานกันได้อย่างดีเวอร์มากจนเจียงเซียวชมว่านางเอกเต้นรำเก่งไม่เบาภาพตัดไปบ้านจอมโหดหยานจุนกลับมาแล้วค่ะมาถึงก็รีบถามหานางเอกก่อนเลยหยานตู้ให้คนไปสืบเรื่องตระกูลเจียงได้ความว่าเป็นตระกูลขุนศึกที่ใหญ่ที่สุดในเจียงหนานไม่กี่ปีมานี้มีผู้มีพรสวรรค์แห่งศตวรรษปรากฏตัวขึ้นทำให้กองทัพสกุลลู่เสียหายย่อยยับในหนังสือพิมพ์มีแต่ข่าวของคนมีพรสวรรค์คนเนี้ยแต่ว่าเป็นคนลึกลับมากไม่เคยมีใครถ่ายรูปได้แถมตอนนี้สกุลลู่ก็ประกาศให้รางวัล300,000 เหรียญเป็นค่าหัวของคนนี้ส่วนนางเอกก็ใช้ช่วงเต้นรำแอบถามพระเอกว่าทองเป็นกล่องๆแล้วยังขโมยแผนที่เมืองอีกที่ผ่านมาไปทำอาชีพอะไรกันแน่พระเอกกระซิบบอกว่าก็เป็นโจรไงนางเอกเป็นห่วงมากสั่งพระเอกอย่ายุ่งกับเมืองชุนซุยเพราะตระกูลหยานมีอำนาจมากหยานจุนเชี่ยวชาญการค้าให้สินบนเบื้องบนและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มรักษาความปลอดภัยในเมืองแต่พระเอกไม่สนใจเพราะยังไงพระเอกก็ไม่กลัวอยู่แล้วระหว่างที่คุยทั้ง2 คนก็เต้นรำไปด้วยหยานจุนมาตามหานางเอกเข้ามาเห็นทั้งคู่เต้นรำกันอยู่แบบเต็มๆอ้าวแล้วฮีก็ขี้หึงซะด้วยเอาไงพอเห็นหยานจุนนางเอกก็รีบถอยตัวออกห่างแหมไม่ทันแล้วไหมล่ะสามีจอมโหดเห็นทุกอย่างไปหมดแล้วอย่างที่ทุกคนเดากันได้หยานจุนที่ขี้หึงระดับเทพรีบไปดึงนางเอกมาเต้นรำบ้างแต่ก็เต้นแรงเกินจนพระเอกต้องออกโรงเตือนหยานจุนเลยถามว่าพระเอกออกคำสั่งในฐานะอะไรจากนั้นก็ดึงหน้านางเอกมาใกล้ทำท่าจะจูบพระเอกเข้าไปขวางกลายเป็น3 คนรวมทั้งเจียงเซียวแลกหมัดกันไปคนละหมัดแต่ของพระเอกสงสัยจะหนักไปหน่อยหยานจุนคือนอนสลบไปเลยแกนางเอกรีบวิ่งไปห้ามพระเอกเพราะ
ที่นี่คือเมืองชุนซุยตระกูลหยานใหญ่เหนือฟ้าต่อยนายน้อยตระกูลหยานแบบนี้เรื่องไม่จบง่ายๆแน่นางเอกกลัวพระเอกจะต้องได้รับโทษตามกฎตระกูลเลยขอให้หนีไปแล้วโทษทุกอย่างนางเอกจะรับเอาไว้เองแต่พระเอกไม่สนใจที่นางเอกบอกลากนางเอกไปขึ้นรถบอกว่าจะพาไปที่กฎตระกูลทำอะไรไม่ได้จากนั้นพระเอกก็โยนเสื้อผ้าชุดใหม่ให้นางเอกเพราะชุดที่ใส่อยู่เปียกฝนไปหมดแล้วส่วนตัวพระเอกออกไปรอนอกรถส่วนเจียงเซียวเดินออกจากห้องแต่ว่าเจอลูกน้องตระกูลหยานมาขวางไว้เจียงเซียวใช้เวลาไม่นานก็ผ่านลูกน้องทั้งสองคนมาได้เอ้าเก่งเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าจะไม่มีฝีมือซะแล้วส่วนหยานจุนที่ตอนแรกเราก็นึกว่าสลบแต่เปล่าจ้าจู่ๆก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มีใบหน้าที่แบบโกรธจัดมากเห็นแล้วขนลุกหยานจุนเข้ามาปรึกษาพ่อเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นหยานตู้กระบ่นเพราะบอกแล้วไงว่าอย่าไปมีเรื่องกับพระเอกเพราะมันไม่ใช่คนใบ้ตีเหล็กเหมือนเมื่อก่อนแถมไม่ใช่คนในเขตที่หยานจุนจะจัดการได้ง่ายๆแต่เป็นคนใหญ่คนโตจากเบื้องบนหยานจุนก็เลยยังไม่กล้าทำอะไรพระเอกส่วนพระเอกที่ยืนรอนางเอกเปลี่ยนชุดอยู่ข้างนอกพอนางเอกเปลี่ยนเสร็จแล้วพระเอกก็เข้าไปนั่งข้างๆถึงแม้จะมีบรรยากาศมาคุอึดอัดแต่นางเอกทำลายความห่างเหินด้วยการใช้ผ้าเช็ดหน้าทำแผลที่มือให้พระเอกเหมือนอย่างที่เคยทำเมื่อ3 ปีก่อนแล้วนางเอกก็เห็นว่านิ้วพระเอกมีรอยด้านจากการยิงปืนก็เลยถามว่า3 ปีที่ผ่านมารอตายท่ามกลางดงกระสุนมาใช่ไหมพระเอกก็ยังปฏิเสธจนนางเอกสั่งให้ถอดเสื้อออกซึ่งก็เป็นแบบที่นางเอกคิดเลยเพราะบนตัวพระเอกมีร่องรอยบาดแผลอยู่หลายแห่งพอนางเอกถามว่าเจ็บไหมพระเอกก็ปากแข็งบอกว่าแผลที่โดนมีดแทงมันไม่เจ็บแต่แผลที่นางเอกใช้ปิ่นแทงนะเจ็บปวดมากคือสำหรับพระเอกไม่มีแผลไหนเจ็บปวดเจียนตายเท่าตอนที่นางเอกใช้ปิ่นแทงแล้วเดินจากไปกับหยานจุนนางเอกร้องไห้เสียใจเพราะ3 ปีที่ผ่านมานางเป็นห่วงพระเอกมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะต้องตามหาความจริงเบื้องหลังการตายของแม่แต่ว่าถึงวันนี้แล้วก็ยังหาเบาะแสอะไรไม่ได้เลยที่ยังอยู่ที่นี่เพราะทำข้อตกลงกับหยานจุนไว้ว่าจะช่วยสืบการตายของแม่พอได้ฟังพระเอกถึงได้เข้าใจเหตุผลที่นางเอกยอมแต่งแต่ตอนนี้พระเอกกลับมาแล้วบอกว่าจะช่วยสืบหาความจริงให้นางเอกเองตอนเช้านางเอกพาพระเอกมาที่ตลาดแล้วเอาไม้บรรทัดทองแดงให้ดูเพราะ3 ปีที่ผ่านมานางเอกไปถามร้านตัดเสื้อทุกร้านในเมืองมาหมดแล้วก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเลยพระเอกชวนนางเอกไปเดินเล่นในอำเภอแต่นางเอกไม่มีอิสระที่จะไปไหนมาไหนได้ขนาดนั้นเลยปฏิเสธที่จะไปด้วยแต่ไม่ต้องห่วงนะทุกคนเพราะพระเอกของเราเขาก็ตื้อเก่งแถมยังเอาเรื่องไม้บรรทัดทองแดงมาอ้างว่านางเอกหาเบาะแสทุกร้านในเมืองหมดแล้วยังไม่เจออะไรแปลว่าเบาะแสไม่ได้อยู่ในเมืองควรลองไปหาที่อำเภอดูนางเอกถึงได้ยอมขึ้นรถไปด้วยและนี่เป็นการออกนอกเมืองครั้งแรกของนางเอกส่วนหยานจุนก็ไม่ได้นิ่งเฉยส่งลูกน้องไปตามประกบว่านางเอกอยู่ไหนตลอดแม้ลูกน้องจะคลาดกับนางเอกจนหาไม่เจอแต่หยานจุนก็รู้แล้วว่าจะต้องไปหานางเอกที่ไหนเลยสั่งลูกน้องให้ไปดูตามร้านตัดเสื้อในอำเภอนางเอกมาที่ร้านตัดเสื้อในอำเภอจริงๆช่างตัดเสื้อรีบออกมาต้อนรับเชิญนางเอกไปวัดตัวตัดชุดให้นางเอกสั่งให้ช่างใช้ไม้บรรทัดของแม่ในการวัดตัวแต่พอช่างเห็นไม้บรรทัดปุ๊บก็แสดงพิรุธอย่างชัดเจนพอนางเอกพูดว่าเป็นคนเมืองชุนซุยเหมือนกันช่างตัดเสื้อก็เลิกลักอย่างแรงแล้วก็ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ใช่คนเมืองชุนซุยนะแค่เคยผ่านไปทำธุระบ้างก็เท่านั้นแล้วก็ขอไม่ตัดชุดให้นางเอกแล้วตามหามาตั้งนานเพิ่งจะมีเบาะแสเนาะนางเอกก็เลยกระชากแขนช่างตัดเสื้อให้บอกมาว่ารู้อะไรเกี่ยวกับไม้บรรทัดนี้บ้างยื้อกันไปยื้อกันมาแบบสุดๆพระเอกที่รออยู่ข้างล่างก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างพระเอกขึ้นมาดูเห็นนางเอกกระชากช่างตัดเสื้อเพื่อเค้นความจริงจนล้มลงไปทั้งคู่พระเอกลากตัวช่างตัดเสื้อออกแล้วต่อยซะเต็มหน้าแล้วก็เข้าไปช่วยนางเอกจากนั้นก็ลากคอช่างตัดเสื้อออกมาให้เจียงเซียวจับตัวกลับไปที่ตระกูลหยานเพราะจะดูว่าตระกูลหยานจะจัดการกับคนที่ล่วงเกินนางเอกยังไงที่ตระกูลหยานช่างตัดเสื้อถูกมัดไว้กับเสาชนิดที่ว่าขยับไปไหนไม่ได้แล้วหยานจุนเดินเข้ามาแล้วถอดแหวนเก็บเตรียมพร้อมสำหรับการลงโทษหยานจุนต่อยเข้าที่ท้องซะเต็มแล้วก็สั่งลูกน้องให้อุ่นมือช่างตัดเสื้อซึ่งลูกน้องก็ใช้ไฟมาลนมือเท่าแก่โอ้ยสงสารนางเอกกลับมาที่เรือนหยานจุนก็รีบมากดดันว่าบอกแล้วไงว่าจะช่วยสืบเรื่องแม่ให้ทำไมไม่ฟังออกไปข้างนอกไม่รู้จักรักนวลสงวนตัวได้ยังไงแล้วก็หยิบแส้มาขู่นางเอกอีกแล้วนางเอกน้ำตาไหลบอกว่า3 ปีที่ผ่านมานางตามหาเบาะแสจากร้านตัดเสื้อในเมืองนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่ได้อะไรถ้าไม่ได้พระเอกก็คงไม่รู้ว่าคนที่ตามหาไม่ได้อยู่ในเมืองนี้นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะได้รู้ความจริงไม่ว่าหยานจุนจะคิดยังไงนางก็พร้อมจะทุ่มสุดตัวหยานจุนโกรธจัดบีบคอนางเอกแล้วกระแทกที่กระจกถามว่า
เป็นสามีภรรยากันมา3 ปีแล้วทำไมไม่เชื่อใจกันบ้างแต่พอเห็นนางเอกหายใจไม่ออกแล้วก็เจ็บมากก็รีบปล่อยมือควบคุมสติตัวเองพูดว่าแม่นางเอกถูกข่มขืนส่วนช่างตัดเสื้อคนนั้นเราทำได้แค่เฝ้าดูเพราะไม่มีหลักฐานอะไรหยานจุนส่งคนไปแวะเวียนที่ร้านตัดเสื้อนั้นบ่อยๆแล้วสั่งตัดชุดกี่เผาให้นางเอกเพื่อหาเบาะแสนางเอกรีบขอโทษที่เข้าใจหยานจุนผิดแต่ก็ขอโทษเฉพาะเรื่องนี้ไม่ได้หายโกรธหรือเปิดใจให้จ้าแล้วทั้ง3คนก็ไปสอบสวนช่างตัดเสื้อด้วยตัวเองเฒ่าแก่ยอมสารภาพว่าตอนนั้นเมามากเห็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ำมืดแล้วยังออกมาส่งเครื่องมือเหล็กก็เลยแบกผู้หญิงเข้าไปในหอเล็กๆข้างหออบรมไม่นึกว่าไม้บรรทัดที่ตัวเองเหน็บไว้กับตัวจะหล่นจนกลายเป็นหลักฐานในวันนี้นางเอกแทบเป็นลมเพราะผู้ชายคนนี้ทำให้แม่กับน้องชายแท้ๆของนางต้องตายมันต้องชดใช้ด้วยชีวิตแต่จู่ๆช่างตัดเสื้อก็คลั่งตะโกนบอกว่านี่คือกรรมสนองแล้ววิ่งไปชนเสาจนตายหยานตูเรียกลูกชายมาดุเพราะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ในตระกูลกลับไม่ยอมมาบอกต้องให้ตัวเองรู้จักคนรับใช้แต่หยานจุนตอบพ่อแบบนิ่งๆว่าข้อตกลง3 ปีของตัวเองกับนางเอกถึงกำหนดแล้วเรื่องในตอนนั้นควรเป็นตัวเองที่ให้คำตอบกับนางเอกหรือว่าคำตอบแบบนี้มันยังไม่ถูกใจหยานตู้รีบถามว่าตอนสอบสวนช่างตัดเสื้อพูดว่าอะไรบ้างโอ้โหยมันต้องมีความจริงอะไรมากกว่านั้นแน่นอนเพราะหยางจุนถามพ่อว่าตัวเองควรได้ยินอะไรอย่างอื่นอีกอย่างนั้นหรอหยานตู้ไม่ตอบแต่ว่าดูมีพิรุธสุดๆนางเอกนอนในอ่างน้ำแล้วคิดทบทวนเรื่องราวที่ช่างตัดเสื้อพูดลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความทรงจำตัวเองแล้วสงสัยว่าการตายของแม่เนี่ยนะช่างตัดเสื้อไม่น่าจะใช่คนผิดที่แท้จริงนางเอกมาจุดธูปไหว้แม่แล้วพยายามมองหาวิญญาณแม่ที่อาจจะอยู่แถวนี้แม่ก็ปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆแม่เป็นห่วงมากที่หลังนางเอกมีรอยแผลเต็มไปหมดแต่นางเอกบอกให้แม่ไม่ต้องห่วงเพราะความเจ็บปวดของนางนี่มันยังเทียบไม่ได้กับความทุกข์ของแม่เลยบอกตอนนี้สิ่งที่นางสืบได้มันไม่ใช่ความจริงแม่ถึงได้มาหาแบบนี้ใช่ไหมแล้วถามแม่ว่าใครคือฆาตกรตัวจริงกันแน่แม่ยกมือขึ้นเหมือนอยากสัมผัสตัวนางเอกแล้วก็หายตัวไปแล้วจู่ๆที่พื้นก็มีตัวอักษรเขียนด้วยเลือดว่าหยานนางเอกคิดย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่แม่โดนถ่วงน้ำหยานตู้ใช้กฎตระกูลตัดสินโทษแม่โดยที่ยังไม่ได้สอบสวนจับแม่ยัดใส่กรงแล้วโยนลงน้ำน้องชายนางเอกยังเป็นเด็กไม่รู้ประสีประสากระโดดลงไปในน้ำเพื่อช่วยแม่ทำให้วันนั้นนางเอกสูญเสียครอบครัวไปถึง2 ชีวิตภาพตัดกลับมาปัจจุบันนางเอกแค้นใจมากที่มาใช้ชีวิตอยู่ข้างกายลูกชายศัตรูมาตลอด3 ปีเต็มนางเอกนั่งเศร้าอยู่คนเดียวหน้าป้ายชื่อแม่จู่ๆพระเอกก็เดินเข้ามาด้วยความเป็นห่วงแต่นางเอกก็ไม่ยอมบอกว่าช่างตัดเสื้อที่ตายไปเป็นแค่แพะรับบาปเพราะไม่อยากให้พระเอกต้องมาเสี่ยงชีวิตไปอีกคนแม้แต่เลือดที่อยู่บนพื้นนางเอกก็ไม่อยากให้พระเอกเห็นนางเอกอยากให้พระเอกออกจากเมืองนี้แล้วไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในโลกกว้างกับใครสักคนที่เหมาะสมซึ่งนางเอกก็เชื่อว่าอีกไม่นานพระเอกต้องได้เจอแน่พระเอกกลับมาที่เรือนสั่งให้เจียงเซียวไปสืบเรื่องช่างตัดเสื้อว่าเงินที่ใช้สำหรับเปิดร้านมาจากไหนเพราะพระเอกก็รู้สึกได้ว่ามีการปิดบังอำพรางความจริงอยู่เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนมาที่สะพานที่แม่นางเอกถูกจับถ่วงนี้หยานจุนประกาศต่อหน้าชาวเมืองว่าวันนี้สกุลเซินลบล้างมนทินจากนี้ไปนางเอกไม่ใช่ลูกสาวของผู้หญิงแพทย์สยามอีกต่อไปแต่คือนายหญิงใหญ่ตระกูลหยานใครก็ตามที่นินทาลับหลังจะไม่ปล่อยเอาไว้แน่พระเอกนำมาช่วยเสริมความกลัวให้ทุกคนในเมืองด้วยการพูดว่าถ้าใครกล้ารังแกเหยียดหยามนางเอกจะโดนลงโทษแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่นางเอกหวนนึกถึงวันที่สูญเสียแม่ก่อนจะถูกโยนลงน้ำแม่พูดว่าถูกปรักปรำและสายตาแม่ก็มองไปที่หยานตู้แต่ตอนนั้นนางเอกยังเด็กเกินกว่าจะตีความสิ่งที่แม่ต้องการจะบอกได้เลยทำได้แค่ก้มหัวกราบศัตรูเพื่อให้ของงมร่างแม่ขึ้นมาแต่หยานตู้ก็ไม่ยอมทำอ้างว่าถ่วงน้ำหญิงแพทย์สยามเป็นกฎตระกูลไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งนั้นต่อไปก็ขอให้นางเอกเป็นคนดีใช้แม่เป็นบทเรียนภาพตัดกลับมาปัจจุบันนางเอกกราบแม่ที่สะพานดีใจที่สุดที่วันนี้ได้ไหว้บูชาแม่ได้อย่างสง่าผ่าเผยแล้วแต่ความแค้นทั้งหมดที่ยังไม่ได้สะสางลูกคนนี้นะจะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อให้คนชั่วมาติดกับให้ได้และนางเอกก็หวังแค่อย่างเดียวคือให้พระเอกออกไปจากที่นี่ส่วนนี้ที่พวกตระกูลหยานติดค้างอยู่นางจะทวงคืนกลับมาทีละอย่างนางเอกหันไปขอบคุณหยานจุนที่ช่วยจัดงานไหว้แม่วันนี้ให้แล้วก็ให้หยานจุนช่วยถือป้ายชื่อแม่หันไปเอาปากกาพระเอกที่เคยลืมเอาไว้ยัดใส่มือให้แล้วนางเอกก็เดินจากไปกับหยานจุนภาพตัดมาที่สถานีรถไฟชุนซุยกำลังพลที่เรียกขึ้นมาเตรียมไว้สำหรับยึดเมืองแรกมาถึงเรียบร้อยแล้วจ้าเตรียมรอคำสั่งพระเอกอย่างเดียวก็พร้อมบุกแต่พระเอกกลับสั่งให้ถอนทัพเจียงเซียวรีบถามเหตุผลว่าทำไมเพราะถ้าไม่ยึดเมืองก็ไม่มีข้ออ้างจะอยู่ที่นี่ต่อแล้วแต่พระเอกไม่ตอบเพราะกำลังเสียใจที่นางเอกไม่สนแล้วก็กลับไปกับหยานจุนพระเอกเอาแต่มองปากกาที่นางเอกให้แล้วเดินไปเลย
เจียงเซียวเลยหันไปสั่งทหารว่าจะให้พระเอกอยู่ร่วมงานชมสวนเมืองชุนซุยก่อนถึงจะกลับช่วงเวลานี้ไม่แน่เหมือนกันว่าอาจจะมีคนจำพระเอกได้แล้วเกิดอยากได้ค่าหัวจากสกุลลู่ดังนั้นให้ทหารอยู่ที่ฐานรอคำสั่งต่อไปเจียงเซียวไปนั่งรอนางเอกที่โต๊ะอาหารแต่เช้าเพื่อบอกว่าเรื่องงานชมสวนถ้าพระเอกอยากเดินเล่นก็ใช้ปิ่นปักผมอันนั้นนะแต่ยังไม่ทันจะพูดจบหยานจุนก็เดินเข้ามาเจียงเซียวรีบแกล้งหยิบขนมบนโต๊ะชมว่าขนมบ้านนางเอกอร่อยมากแล้วก็เดินปลีกตัวกลับเรือนไปแต่เจียงเซียวไปแอบฟังทั้งสองคนคุยกันหยานจุนบอกนางเอกว่ามีงานด่วนต้องรีบไปเดี๋ยวตอนกลางคืนจะรีบกลับมาจะได้ไปงานชมสวนด้วยกันนางเอกเอาตุ้มหูแขวนไว้ที่กระเป๋าเสื้อให้หยานจุนเพราะว่างานชมสวนต้องใส่หน้ากากนางจะได้จำได้ว่านี่คือสามีแถมก่อนไปหยานจุนยังเข้าไปกอดนางเอกด้วยเจียงเซียวเห็นสองคนยังหวานกันอยู่ก็เลยคิดว่าสงสัยพระเอกต้องเศร้าแน่ตกค่ำพระเอกเดินอยู่ในงานชมสวนที่มีผู้คนใส่หน้ากากเดินอยู่มากมายพระเอกรีบตรงไปหาเจียงเซียวที่ยืนรออยู่แต่ก็ต้องได้ข่าวร้ายเพราะเจียงเซียวคิดว่านางเอกอยากเดินเล่นในงานกับหยานจุนมากกว่าเจียงเซียวพยายามเตือนสติว่านางเอกแต่งงานแล้วนะศูนย์กลางชีวิตนางเอกอยู่ที่บ้านสามีไม่เหมือนเมื่อก่อนพระเอกยิ่งฟังก็ยิ่งเศร้าแต่เจียงเซียวบอกว่าจะช่วยเปิดโอกาสครั้งสุดท้ายให้เพราะตัวเองโทรไปบอกสมาคมการค้าให้รั้งตัวหยานจุนให้กลับมาช้าที่สุดถ้าครั้งนี้พระเอกไม่แม้แต่จะมีสิทธิ์เต้นรำกับนางเอกได้อย่างเปิดเผยก็ขอให้หยุดแค่นี้หลังจากงานชมสวนถ้าพระเอกไม่ยอมเจียงเซียวจะแบกกลับเองพระเอกตกลงเพราะอยากทำบางเรื่องที่ยังสงสัยอยู่นางเอกมาที่งานชมสวนแต่ก็ยังหาหยานจุนไม่เจอไม่นานพระเอกก็สวมหน้ากากเข้ามาพร้อมกับตุ้มหูที่กระเป๋าเสื้อเหมือนของหยานจุนแต่นางเอกจำได้เลยว่าเป็นพระเอกนางเอกแกล้งทำเป็นจำไม่ได้เพราะสำหรับหนทางแก้แค้นที่อันตรายครั้งนี้นางไม่อยากให้พระเอกมายุ่งด้วยนางเอกตั้งใจพูดให้พระเอกเจ็บที่สุดว่าตั้งแต่แต่งงานกับหยานจุนมาความทุกข์ก็สิ้นสุดลงทุกวันใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในความฝันที่ผ่านมานางไม่กล้าถลำลึกแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วเลยอยากจะถลำลึกกับหยานจุนไปตลอดจะยินดีไหมนางเอกพยายามจะเข้าไปจูบแต่พระเอกผลักออกแล้วก็ถอดหน้ากากออกบอกให้มองให้ชัดก่อนจะได้ไม่ถลำลึกผิดคนพระเอกโกรธมากหลังจากได้รู้ความในใจที่นางเอกพูดออกมาถึงแม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมนางเอกทำแบบนี้แต่พระเอกเปลี่ยนแผนด้วยการไปคุยกระหนุ่งกระหญิงกับสาวๆคนอื่นในงานแทนระดับคุณชายเซินนะสาวๆก็รุมกันหลายคนส่วนนางเอกก็ยืนมองตาเขียวปัดจนสุดท้ายทนไม่ไหวเดินมาถามพระเอกว่าทำอะไรอยู่กันแน่ส่วนสาวๆพอเห็นเป็นนายหญิงตระกูลหยานมาก็รีบเดินหนีเพราะกลัวอำนาจส่วนพระเอกตอนนี้กำลังเมาได้ที่แล้วตัดมาที่หยานตู้กำลังบ่นให้พ่อบ้านของตระกูลฟังเรื่องที่หยานจุนจัดงานชมสวนเหลวไหลนี้ทุกปีมีผู้ชายผู้หญิงมากอดกันมันไม่เหมาะสมเอาซะเลยแต่พอบ้านแก้ตัวให้ว่าเข้าใจเจตนาหยานจุนดีเพราะงานนี้จัดขึ้นเพียงแค่อยากฉวยโอกาสเปิดเมืองและสร้างสัมพันธ์กับนายพลใหญ่เจียงเท่านั้นถึงพ่อบ้านจะพูดแบบนี้หยานตู้ก็ยังไม่พอใจลูกชายที่ทำอะไรไม่ปรึกษาแต่ว่าเป็นลูกชายคนเดียวเลยทำอะไรไม่ได้แต่กับนางเอกที่ทำให้พ่อลูกไม่ลงรอยกันนะเก็บเอาไว้ไม่ได้เลยจากนั้นก็สั่งให้พ่อบ้านเตรียมทุกอย่างให้พร้อมบอกถ้าแผนการมีปัญหาจะโยนความผิดให้ตระกูลโม่โอ้โหฆ่าแม่กับน้องเขายังไม่พอยังจะวางแผนฆ่านางเอกอีกนะส่วนพระเอกกำลังทะเลาะกับนางเอกไม่เลิกต่างคนต่างน้อยใจกันน่าอึดอัดจริงพระเอกบ่นว่าไหนบอกว่าไม่สามารถเดินไปด้วยกันได้ไล่พระเอกไปไกลแต่ทำไมพอจะไปกับสาวคนอื่นนางเอกต้องเข้ามาขวางด้วยล่ะนางเอกโมโหมากตบหน้าพระเอกจังๆพระเอกเลยลากแขนนางเอกไปด้านหลังตรงที่รับตาคนแล้วดันตัวนางเอกติดกำแพงจับมือนางเอกให้จับที่หัวใจแล้วก็เลื่อนลงไปจับแผลทั่วตัวพร้อมพูดว่าตรงนี้มีแต่รอยแผล3 ปีมานี้พระเอกกลับมาจากความฝันนับครั้งไม่ถ้วนแต่ทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาถ้าไม่อยู่กลางทุ่งร้างก็อยู่ในกองศพไม่ใช่แค่นางเอกหรอกที่อยู่ในความฝันและไม่กล้าถลำลึกพระเอกก็มีชีวิตไม่ต่างกันแต่คนที่ทำให้พระเอกถลำลึกจริงๆกลับเป็นจุดๆยังไม่ทันจะพูดให้จบนางเอกก็ปิดปากไว้เพราะนางไม่อยากรู้ความรู้สึกใดๆที่มีต่อพระเอกทั้งสองคนยังยืนแนบชิดจมูกแทบจะชนกันแล้วนางเอกที่พยายามปิดกั้นตัวเองก็พูดว่าหยานจุนช่วยนางขึ้นมาจากโคลนตมมอบชีวิตที่สุขสบายร่ำรวยและมีเงินทองให้แล้วยังช่วยไขคดีแม่ด้วยนางเอกรักและเคารพหยานจุนอยากจะอยู่ด้วยกันไปทุกชาติภพพระเอกได้ยินขนาดนี้ก็ปวดใจมากต่อยกำแพงจนมือเลือดออกเพราะไม่อยากเชื่อว่านางเอกจะเปลี่ยนใจไปแล้วจริงๆนางเอกผลักพระเอกออกแล้วก็เดินจากไปแต่พอเดินไปไม่นานพระเอกก็เห็นว่ามีผู้ชาย2 คนเดินตามนางเอกเลยเข้าไปจัดการทั้ง2 คนแบบไม่ให้นางเอกรู้ตัวส่วนนางเอกก็ไม่ได้สนใจจะมองกลับมาจนในที่สุดหยานจุนก็มาถึงงานพอดีแล้วก็พานางเอกไปดูพลุนางเอกรู้ว่าพระเอกมาแอบดูอยู่ข้างหลังก็ยิ่งทำเป็นสวีทให้พระเอกตัดใจให้ได้ส่วนพระเอกนอกจากเจ็บใจแล้วตัวก็บาดเจ็บด้วยพระเอกขึ้นบันไดไปหาเจียงเซียวถามเรื่องช่างตัดเสื้อที่ให้ไปสืบเจียงเซียวบอกว่าไม่เจออะไรผิดปกติเกี่ยวกับการลงทุนของร้าน
เจียงเซียวเพิ่งเห็นว่าพระเอกบาดเจ็บแต่พระเอกดื้อไม่ยอมไปโรงพยาบาลเพราะกลัวจะมีคนร้ายมาทำร้ายนางเอกอีกพระเอกสั่งเจียงเซียวให้เฝ้านางเอกแทนส่วนตัวเองจะไปทำแผลพระเอกเดินโซเซกลับที่พักรีบถอดเสื้อออกทำแผลด้วยตัวเองทำไปก็ทั้งเจ็บทั้งคิดถึงนางเอกส่วนนางเอกกำลังลอยโคมสุดโรแมนติกอยู่กับหยานจุนซึ่งทุกปีที่ผ่านมาหยานจุนจะใส่หน้ากากและมาลอยโคมกับนางตลอดพอถึงเวลาที่ปล่อยโคมเรียบร้อยก็จะให้นางเอกถอดหน้ากากให้ซึ่งที่ทำแบบนี้ก็เพราะตอนเด็กๆเคยเจอนางเอกในช่วงเวลานี้และอยากเจอกันแบบนี้ทุกๆปีทั้งสองคนดูพลุด้วยกันแบบสวีทเวอร์นางเอกเอาใจหยานจุนเป็นพิเศษเพราะอยากให้ตายใจแบบว่ามันเป็นแผนแก้แค้นของนางค่ะนางเอกพูดถึงขั้นว่าอยากจะดูพระจันทร์แบบนี้กับหยานจุนไปนานๆเล่นเอาหยานจุนทั้งดีใจและงงงวยมากเพราะไม่คิดว่านางเอกจะมาหลงรักตัวเองแต่หลังจากนางเอกเข้าไปกอดจู่ๆหยานจุนก็เห็นอะไรบางอย่างที่หลังหูนางเอกแล้วก็เลยมีท่าทีเปลี่ยนไปทันทีแหมหยานจุนไม่หลงกลง่ายๆเนาะส่วนพระเอกน่าสงสารมากจ้าต้องมานั่งเย็บแผลด้วยตัวเองโอ้ยเห็นแล้วแบบเจ็บปวดแทนพระเอกหมดแรงล้มตัวลงไปนอนแต่ก็ยังคิดถึงว่านางเอกรู้สึกยังไงกับตัวเองกันแน่พอตื่นขึ้นมาพระเอกก็เห็นเงานางเอกอยู่อีกห้องเหมือนที่เคยเห็นเมื่อหลายปีก่อนแต่ว่ามันก็เป็นแค่ความฝันเท่านั้นส่วนหยานจุนอยู่ในห้องกำลังเทชาลงแก้วสั่งนางเอกมานั่งตักในใจหยานจุนคิดว่า3 ปีที่ได้นางเอกมาครอบครองแต่ไม่เคยได้ความจริงใจเลยเพราะหยานจุนเห็นว่าหลังหูนางเอกมีเลือดเปื้อนพอถามว่าเลือดมาจากไหนนางเอกก็หัวไวมากบอกหยานจุนชอบเลือดไม่ใช่หรอนางเลยตั้งใจทำเลือดเปื้อนเอาใจแต่หยานจุนไม่เชื่อแล้วใช้น้ำชาที่เพิ่งเทจากกาสาดไปที่นางเอกแล้วผลักให้นอนลงบนที่นอนนางเอกใช้น้ำตาเข้าสู้ร้องให้บอกว่าเมื่อคืนนางพูดกับพระเอกไปแล้วว่าอยากอยู่กับหยานจุนและนางไม่ได้โกหกด้วยตอนปล่อยโคมลอยก็อธิษฐานว่าจะขอพัวพันกับหยานจุนไปตลอดยังไม่เข้าใจอีกหรอหยานจุนฟังจนเชื่อที่นางเอกพูดรีบเข้าไปกอดขอโทษที่ตัวเองเข้าใจผิดไปที่สถานีรถไฟพระเอกคุยกับกรมรักษาการจางเรื่องคนร้ายที่จะทำร้ายนางเอกเมื่อคืนสั่งให้ไปตามสืบจากตระกูลโม่และตระกูลหยานกรมรักษาการจางได้รายงานว่าหยานจุนเพิ่งประกาศว่าต้องการร่วมมือกับนายพลใหญ่เจียงเพื่อหาแหล่งแร่ใหม่พระเอกเลยสั่งให้ปลอมตัวเป็นพ่อค้าผู้ร่ำรวยจากเมืองเอกบอกมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับเรือนนายพลใหญ่เจียงเพื่อเข้าไปสืบเรื่องเมืองแร่ส่วนพระเอกกับเจียงเซียวเตรียมออกจากเมืองชุนสุยแล้วพ่อบ้านตระกูลหยานมารายงานหยานตู้ว่าเจียงเซียวเก็บข้าวของออกไปแล้วแต่ว่าไม่เห็นพระเอกเลยหยานตู้รู้เลยว่าพระเอกยังสืบไม่เจอตัวคนร้ายหรือไม่ก็ไม่กล้าสืบก็เลยยังสาวมาไม่ถึงตัวเองนั่นไงว่าแล้วว่าต้องเป็นฝีมือหยานตู้นางเอกเข้ามาดูในห้องที่พระเอกเคยอยู่แต่ตอนนี้ไม่เหลือร่องรอยใดๆของพระเอกถึงแม้จะเป็นไปตามแผนที่นางเอกกะไว้แต่พอพระเอกไปจริงๆนางเอกก็คิดถึงเลยมานั่งดื่มเหล้าคนเดียวไม่นานหยานจุนก็เข้ามากอดจับมือนางเอกพอเห็นว่ามีรอยช้ำเต็มไปหมดก็ถามว่าเจ็บมากไหมบอกต่อไปจะควบคุมตัวเองให้ดีกว่านี้นางเอกตอบกลับว่าก็พูดแบบนี้มา3 ปีแต่ไม่เห็นจะทำได้หยานจุนรู้ว่านางเอกไม่พอใจเลยเปลี่ยนไปพูดว่าที่ตัวเองจัดงานชมสวนขึ้นก็เพื่อเหมืองแร่หวังตู้เหรินหัวหน้ากรมรักษาความปลอดภัยเนี่ยจ้องจะได้สิทธิ์เหมืองแร่ของเรามาหลายปีแต่แทนที่เราจะร่วมมือกับสกุลหวังไม่สู้ใช้สิทธิ์เหมืองแร่สร้างสัมพันธ์กับนายพลใหญ่เจียงดีกว่าแล้วคราวนี้มันก็ดึงดูดพ่อค้าผู้ร่ำรวยอย่างเท่าแก่จางมาได้ด้วยเท่าแก่จางบอกว่าจะช่วยติดต่อนายพลใหญ่เจียงให้หยานจุนเลยจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับนายพลใหญ่เจียงที่บ้านแล้วก็เรียกสกุลหวังมาดูว่าต่อไปอย่ามาคิดแย่งสิทธิ์ของเหมืองแร่ตัวเองและงานเลี้ยงนี้ให้นางเอกเป็นคนดูแลทั้งหมดกรมรักษาการจางพยายามปลอมตัวเป็นเท่าแก่จางด้วยความเก้ๆกังๆเพราะยังติดความเป็นทหารอยู่เจียงเซียวงงกับพระเอกมากเพราะให้เรียกรถไฟมารับแต่พระเอกยังแต่งตัวเหมือนจะไปตระกูลหยานอีกพระเอกบอกว่ากรมรักษาการจางไปสืบเรื่องการทำเหมืองส่วนตัวเองจะไปเพราะเรื่องส่วนตัวเจียงเซียวรีบห้ามบอกตอนนี้นางเอกเป็นของคนอื่นไปแล้วการที่พระเอกยิ่งอยู่ที่นี่ก็ยิ่งทำให้นางเอกเสื่อมเสียชื่อเสียงนะแต่พระเอกไม่ฟังจ้าที่บ้านสกุลหยานนางเอกยกชามาให้แขกทั้ง2 คนคือเท่าแก่จางกับหวังตู้เหรินจากนั้นนางเอกก็ขอตัวไปเตรียมอาหารในครัวหยานจุนยิ้มกริ่มตลอดเวลาที่มองนางเอกจากนั้นเท่าแก่จางเริ่มแผนด้วยการขอบคุณหยานตู้กับความร่วมมือในอนาคตส่วนเรื่องความปลอดภัยของเมืองคงต้องรบกวนหวังตู้เหรินรีบถ่อมตัวว่าความสัมพันธ์ของเท่าแก่จางกับนายพลใหญ่เจียงยิ่งใหญ่มากต่อไปสกุลหวังไม่กล้ายุ่งเหมืองนี้แล้วหยานจุนรีบออกตัวบ้างว่าเหมืองของตัวเองตั้งหากที่ต้องการดูแลความปลอดภัยจากหัวหน้าหวังทั้ง4 คนคุยกันอย่างแฮปปี้แต่ไม่นานพระเอกก็โผล่เข้ามาแบบไม่มีใครต้อนรับพระเอกนั่งลงบนเก้าอี้ประหนึ่งเป็นแขกเลยจ้าพระเอกบอกหัวหน้าหวังว่าในงานชมสวนตัวเองถูกคนรอบฆ่า
และก็รู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใครอยากให้หัวหน้าหวังตามจับมาให้ได้ก่อนเที่ยงพอได้ยินแบบนั้นหยันตู้ก็ส่งซิกให้หัวหน้าพ่อบ้านจัดการทันทีในครัวพ่อบ้านเทยาพิษลงน้ำชาแต่นางเอกแอบดูอยู่พ่อบ้านยกชาออกมาเสิร์ฟพระเอกแต่นางเอกรีบเดินมาปัดถ้วยชาตกพื้นทำให้ทุกคนเห็นว่าในน้ำชามียาพิษพระเอกยกปืนขึ้นขู่ว่าเกิดอะไรขึ้นหัวหน้าพ่อบ้านรีบบอกว่าแค่ยกมาจากในครัวเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยหยันตู้ก็รีบแก้ตัวให้ด้วยว่าพ่อบ้านเป็นคนเก่าแก่มา30 กว่าปีแล้วไม่มีทางวางยาใครหรอกแต่พระเอกไม่ยอมยิงขู่จนพ่อบ้านล้มลงนางเอกรีบพูดเหมือนกันว่าจะให้พ่อบ้านไปได้ไงในเมื่อวางยาพิษเพื่อฆ่าพระเอกจู่ๆหัวหน้าหวังก็พูดว่าคนที่ตายวันงานชมสวนสงสัยว่าพระเอกเป็นคนฆ่าหยันตู้รับลูกเลยว่าแล้ววันนี้พระเอกยังบุกมาถึงเรือนแบบนี้ทำร้ายคนใช้ในเรือนด้วยหัวหน้าหวังต้องจัดการอะไรหน่อยไหมอีตาหัวหน้าหวังก็ตะโกนเรียกทหารให้เข้ามาไอ้บ้าเอ้ยไม่ดูเลยว่าพระเอกถือปืนอยู่พระเอกก็เลยยิงทหารตายไปหลายคนจากนั้นก็เล็งปืนขู่ทุกคนโดยเฉพาะพ่อบ้านถามว่าใครสั่งให้ทำพ่อบ้านเหลือบมองไปที่หยันตู้แล้วหัวเราะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนวางยาเพราะก่อนหน้านี้สกุลโม่เคยให้ความช่วยเหลือตัวเองมาก่อนที่ทำไปเพราะต้องการแก้แค้นให้ตระกูลโม่จากนั้นก็ใช้มีดพกที่พกมาแทงเข้ามาที่นางเอกพระเอกดึงนางเอกให้หลบมีดเลยถากแขนไปส่วนหยานจุนไม่รอช้ารีบถีบพ่อบ้านจนล้มถามว่าวันงานชมสวนคนที่จะฆ่าคือใครกันแน่พ่อบ้านบอกว่าทุกอย่างที่ทำไปก็เพราะหวังดีกับหยานจุนผู้หญิงคนนี้เป็นภัยร้ายไม่ทันจะพูดจบหยานจุนก็ใช้มีดแทงที่ท้องอย่างแรงจนพ่อบ้านสิ้นใจต่อหน้าทุกคนหยานตู้นี่คือคนที่น่าเสียที่สุดหลังเหตุการณ์สงบลงสองพ่อลูกมานั่งคุยกันหยานตู้บ่นลูกชายว่าทำไมยอมให้นางเอกออกไปส่งพระเอกแบบนั้นไม่กลัวหนีตามกันไปหรือไงหยานจุนรีบบอกว่านางเอกจะกลับมาแน่แต่ตอนนี้เรามาคุยเรื่องรอบค่ากันก่อนดีกว่ามือสังหารในงานชมสวนเป้าหมายคือนางเอกใช่ไหมแล้วภาพก็ตัดไปที่พระเอกถอดเสื้อโชว์แผลให้นางเอกดูอยู่นางเอกเป็นห่วงมากเพราะพระเอกบาดเจ็บเพราะนางเอกแล้วแต่นางเอกก็แสดงออกมากไม่ได้น่าอึดอัดดีแท้พระเอกเอาชุดให้นางเอกเพราะวันก่อนทำชุดนางเอกเลอะแถมยังขอหวีผมให้นางเอกเหมือนที่เคยทำเมื่อก่อนด้วยส่วนเจียงเซียวก็รออย่างกระวนกระวายอยู่ข้างล่างในใจเจียงเซียวคืออยากจะพาพระเอกขึ้นรถไฟกลับเดี๋ยวนี้เลยส่วนพระเอกอยู่ในห้องกำลังรอนางเอกแต่งตัวพร้อมคิดว่าตั้งแต่ช่างตัดเสื้อปลิดชีพตัวเองนางเอกก็เริ่มทำตัวห่างเหินต้องมีเรื่องอะไรปิดบังอยู่แน่ส่วนพ่อลูกสกุลหยานทะเลาะกันใหญ่เพราะหยานจุนรู้เรื่องที่พ่อทำหมดแล้วแถมยังรู้ด้วยว่าตั้งใจโยนความผิดให้สกุลโม่หยานจุนโมโหมากที่พ่อกล้าคิดฆ่านางเอกเลยกดดันพ่อด้วยการทำร้ายตัวเองจนหัวแตกหยานตู้มือสั่นเสียงสั่นขอร้องให้ลูกหยุดทำร้ายตัวเองเถอะหยานจุนเลยยิ่งคำขัดว่าต่อไปนี้ห้ามแตะต้องนางเอกอีกซึ่งหยานตู้ก็ยอมรับปากพอพ่อยอมรับปากลูกชายก็เดินออกจากห้องไปแบบไม่ใยดีเลยนางเอกเดินออกมาในชุดใหม่ที่พระเอกซื้อให้สวยสง่าซะจนพระเอกตะลึงไปเลยพระเอกขอให้นางเอกนั่งหน้ากระจกแล้วใช้มือสั่งผมให้เหมือนที่เคยทำเมื่อ3 ปีก่อนปัญหาคือพระเอกสั่งไปสั่งมาดันเห็นรอยแผลที่หลังขึ้นมาตอนแรกนางเอกก็แก้ตัวว่าหกล้มในห้องน้ำแต่ใครมันจะไปเชื่อเนาะพระเอกรีบแหวกเสื้อดูถึงเห็นเต็มว่ามีรอยแผลลึกและเต็มแผ่นหลังนางเอกไปหมดพระเอกโมโหมากจะไปยิงหยานจุนเดี๋ยวนี้แต่จู่ๆก็สลบไปเพราะฤทธิ์ยานอนหลับที่เจียงเซียวใส่ไว้ในเหล้าเจียงเซียวพาพระเอกไปนอนในรถบอกนางเอกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพาตัวพระเอกกลับไปยังไงนางเอกเข้าใจในสิ่งที่เจียงเซียวทำเพราะเอาจริงถ้าไม่ทำแบบนี้นางเอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตัดใจจากพระเอกได้หรือเปล่าพอเจียงเซียวขับรถพาพระเอกออกไปหยันจุนก็เข้ามารับตัวนางเอกกลับเรือนเลยพอกลับมาถึงนางเอกก็ทำแผลที่หัวให้แต่ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอีกครั้งเพราะนางเอกไม่แน่ใจว่าใครกันแน่ที่เป็นคนสั่งพ่อบ้านให้วางยาฆ่าพระเอกหยันจุนเลยถามว่าถ้าตัวเองเป็นคนบงการพ่อบ้านนางเอกจะใช้กรรไกรที่ถืออยู่ในมือแทงเลยไหมซึ่งนางเอกก็รับว่าใช่เพราะพระเอกคือข้อจำกัดเดียวของนางจู่ๆหยานจุนก็หยิบผ้าเช็ดหน้ามาซับแผลนางเอกถึงได้เห็นได้ที่ปักอยู่เขียนว่าหยานซึ่งลักษณะการเขียนเหมือนกับเลือดที่นางเอกเห็นบนพื้นนางเอกรีบถามว่าเห็นรอยเลือดที่พื้นในหออบรมใช่ไหมหยานจุนไม่ตอบอะไรได้แต่อมยิ้มแบบมีเล่ห์ในภาพตัดมาที่เจียงเซียวพอขับรถออกมาก็เจอคนร้ายมาล้อมไว้เจียงเซียวสั่งให้คนขับพาพระเอกไปที่ปลอดภัยส่วนตัวเองก็ลงไปลุยกับพวกนั้นส่วนนางเอกตกใจมากที่รอยเลือดบนพื้นเหมือนรอยปักบนผ้าเช็ดหน้าของหยานจุนไม่มีผิดนางเอกรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่จริงแล้วว่าเป็นแผนหยานจุนทั้งหมดที่ต้องการให้นางเอกรู้ว่าคนที่ก่อกรรมไว้กับแม่นางเอกคือตระกูลหยานไม่ใช่ช่างตัดเสื้อคนนั้นนางเอกจะได้แคร์และอยู่ข้างๆตัวเองต่อไปพอรู้ว่าเป็นแผนหยานจุนนางเอกไม่โวยวายเลยเข้าไปค่อยๆลูบหน้าหยานจุนบอกว่านางจะอยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อส่งทุกคนลงนรกด้วยมือตัวเองหยานจุนยิ้มกริ่มเหมือนคนบ้าบอกว่านี่แหละที่ต้องการเพราะความแค้นยังยิ่งกว่าความรักโอ้โหเพี้ยน
นางเอกใช้แท่งเหล็กกดลงไปบนมือตัวเองหยานจุนเข้ามาห้ามไม่ยอมให้นางเอกเป็นอะไรไปเด็ดขาดแต่นางเอกไม่ได้คิดทำร้ายตัวเองจ้าแค่เตือนตัวเองว่าอย่าหลงระเริงไปกับความฟุ้งเฟ้อร่ำรวยที่หยานจุนมอบให้จนลืมสิ่งที่สกุลหยานทำไว้กับแม่หยานจุนสั่งว่าจะแก้แค้นยังไงก็ได้แต่ห้ามทำร้ายตัวเองเด็ดขาดและนี่คือกฎใหม่ของเราจู่ๆพระเอกก็โผล่เข้ามาต่อยหยานจุนแบบไม่มีปีมีขลุ่ยแล้วอุ้มตัวนางเอกขึ้นรถไปเลยหยานจุนวิ่งตามออกมาหน้าเรือนแต่ทำได้แค่ยิงไล่หลังไปเท่านั้นพระเอกอุ้มนางเอกมาแล้วใช้เข็มขัดมาตัวไว้หลวมๆนางเอกดิ้นไม่ยอมให้มัดตบหน้าพระเอกเต็มๆแต่พระเอกก็มัดต่อไปไม่ให้นางเอกหนีบอกตอนเช้าจะพาไปที่สำนักพิมพ์เพื่อประกาศหย่าลงหนังสือพิมพ์เพราะสำหรับพระเอกไม่ว่านางเอกวางแผนอะไรอยู่พระเอกจะไม่ให้กลับไปอยู่กับหยานจุนอีกแล้วที่ข้างล่างตึกหัวหน้าหวังสั่งลูกน้องปิดล้อมอาคารไว้ทั้งหมดเพราะแค้นที่คราวก่อนพระเอกยิงลูกน้องตัวเองตายไปตั้งหลายคนข้างในตึกนางเอกบอกว่าที่นางไม่หย่าเพราะรักหยานจุนแต่พระเอกไม่เชื่อเห็นกันอยู่ว่าหยานจุนทำร้ายนางเอกขนาดไหนระหว่างที่คุยกันอยู่ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเจียงเซียวโทรเข้ามาเหมือนตั้งใจขัดจังหวะพระเอกไม่ตอบอะไรรีบวางสายเลยแล้วกลับมานั่งคุยกับนางเอกต่อนางเอกพยายามอธิบายว่ารักหยานจุนจริงๆถึงจะทำร้ายกันบ้างแต่ก็แค่บางครั้งส่วนใหญ่ก็จะรักนางมากพระเอกฟังแล้วยิ่งไม่เชื่อพูดได้ไม่กี่คำเจียงเซียวก็โทรมาอีกละพระเอกรับสายแบบรีบๆหันไปบอกนางเอกว่าไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็จะให้นางเอกหย่าให้ได้จากนั้นก็ก้มลงเหมือนจะจูบแต่จู่ๆก็มีคนบุกเข้ามาหัวหน้าหวังพาลูกน้องบุกมาหลายคนพระเอกพานางเอกไปหลบหลังม่านแต่พระเอกสั่งคนรถไว้แล้วคนรถเลยขับไปหลอกล่อพวกหัวหน้าหวังซึ่งก็ได้ผลเพราะหัวหน้าหวังรีบพาลูกน้องตามรถคันนั้นไปพระเอกเลยพานางเอกออกมาจากที่ซ่อนลงไปขึ้นรถอีกคันจะพาไปสำนักพิมพ์ส่วนหยานจุนได้รับรายงานจากลูกน้องว่านางเอกกำลังจะไปประกาศหย่าก็รีบตามไปทันทีที่หน้าสำนักพิมพ์หยานจุนมาทันก่อนนางเอกจะเข้าไปพอดีฮีพาลูกน้องมาหลายคนแล้วก็ถามว่านางเอกจะหย่าจริงใช่ไหมถ้างั้นก็ไม่เป็นไรแต่ระหว่างตัวเองกับพระเอกควรมีจุดจบได้แล้วหยานจุนสั่งลูกน้องให้ฆ่าพระเอกแต่นางเอกมาขวางไว้พูดว่าพระเอกเป็นข้อจำกัดเดียวของนางได้ยินแบบนั้นหยานจุนก็หน้าสั่นไปด้วยความเจ็บปวดแล้วก็พูดว่ามีแต่นางเอกเท่านั้นแหละที่รู้วิธีจะทำร้ายตัวเองแล้วก็ยกปืนขึ้นจะยิงไปที่พระเอกแต่นางเอกมาขวางไว้จนถูกยิงเข้าที่หัวไหล่หยานจุนตกใจมากจนปล่อยปืนตกลงพื้นแล้วบอกว่าถ้าเราต้องไม่เกี่ยวข้องกันอีกก็ขอเป็นสามีที่ตายไปแล้วของนางดีกว่าโอ้ยคลั่งรักหรือเป็นบ้าคะเนี่ยหยานจุนยอมตายดีกว่าต้องเห็นนางเอกจากไปแล้วพระเอกก็ยิงหยานจุนจริงด้วยแต่ลูกน้องหยานจุนเข้ามารับกระสุนแทนแล้วก็ลากตัวเจ้านายขึ้นรถไปเลยเจียงเซียวใช้ปืนขู่บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ให้รีบประกาศหย่าให้นางเอกซะไม่งั้นจะยิงไม่เลี้ยงบรรณาธิการรีบเซ็นเอกสารแล้วกำลังจะออกไปตีพิมพ์แต่พอมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นฮีก็สุดตัวเลยเพราะว่าตระกูลหยานจับครอบครัวบรรณาธิการไปถ้าตีพิมพ์คำหย่าครอบครัวก็ต้องตายเจียงเซียวเลยต้องเปลี่ยนแผนเจียงเซียวมาหาพระเอกในห้องน้ำแต่เจอพระเอกไล่ไปเจียงเซียวเลยบอกว่าถ้าสำนักพิมพ์ที่อำเภอทำให้ไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นสำนักพิมพ์ที่มณฑลแทนแต่ว่าพระเอกจัดการเรียบร้อยแล้วจ้าเจียงเซียวถึงกระทึ่งในความคลั่งรักนี้ส่วนนางเอกยังสลบอยู่บนเตียงละเมอบอกพระเอกว่าอย่าไปพระเอกได้ยินชัดก็เลยดีใจมากที่ได้ยินความในใจนางเอกพระเอกพยายามจะป้อนยาให้นางด้วยการอมยาไว้ในปากแล้วก้มลงจะป้อนลงในปากนางเอกแต่นางเอกตื่นขึ้นมาก่อนโวยวายใส่ว่าพระเอกทำอะไรอยู่พอพระเอกบอกว่านางเอกยังละเมอเรียกตัวเองว่าอย่าไปอยู่เลยนางเอกก็บอกว่านางไม่ได้หมายถึงพระเอกแต่หมายถึงน้องชายของนางจริงๆที่ตายไปเพราะแม่เมื่อ3 ปีก่อนเล่นเอาพระเอกเสียใจเดินออกจากห้องไปเลยอ่ะพระเอกหนีไปอาบน้ำเสื้อผ้าก็ไม่ถอดเศร้ามากที่ไม่ว่ายังไงนางเอกก็ปฏิเสธความรู้สึกแต่พระเอกก็รู้ว่าเหตุผลที่นางเอกดึงดันจะอยู่ที่สกุลหยานต่อก็เพราะต้องการแก้แค้นซึ่งพระเอกก็จะไม่ห้ามนางเอกอีกแล้วในตลาดหนังสือพิมพ์การหย่าของนางเอกมันดังกระชอนไปทั่วเมืองพระเอกเดินมาขึ้นรถที่มีเจียงเซียวยืนรออยู่แต่นางเอกไม่ได้ลงมาด้วยเจียงเซียวเลยสั่งคนให้ไปคุ้มครองนางเอกแบบลับๆถ้านางเอกมีการเคลื่อนไหวให้มารายงานทันทีหยานตู้จับช่างเหล็กเซินเอาไว้เพราะโมโหที่นางเอกหนีตามน้องชายอย่างเดียวไม่พอยังไปลงประกาศหย่าในหนังสือพิมพ์ด้วยหยานตู้สั่งลูกน้องให้จัดการทำลายป้ายชื่อแม่นางเอกจนช่างเหล็กเซินร้องไห้โวยวายด้วยความเสียใจนางเอกถือป้ายวิญญาณแม่ที่แตกหักเสียหายออกจากบ้านพร้อมพ่อที่บ่นตลอดว่าไม่รู้ไปทำเวรกรรมอะไรไว้ถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ชาวบ้านแถวนั้นนินทาเรื่องที่นางเอกประกาศหย่ากันยกใหญ่จู่ๆหยานจุนก็เดินมาสั่งให้ชาวบ้านหยุดนินทาประกาศว่าที่มาวันนี้เพราะอยากชี้ความจริงว่านางเอกไม่ได้หนีตามน้องชายแต่เพราะทนไม่ได้กับการทารุณของตัวเองถึงประกาศหย่าดังนั้นในฐานะที่ตัวเองเป็นนายน้อยหัวหน้าตระกูลหยานมีความประพฤติไม่ดีควรได้รับโทษตามกฎตระกูลแล้วหยานจุนก็ใช้แส้ที่เตรียมมาฟาดหลังตัวเอง
งหลายครั้งจนนางเอกต้องเข้าไปห้ามแต่หยานจุนก็ประกาศต่อหน้าว่านางเอกเป็นคนบริสุทธิ์ต่อไปถ้ามีใครกล้าเหยียดหยามนางเอกอีกจะถูกลงโทษด้วยกฎของตระกูลจากนั้นหยานจุนก็พานางเอกกลับมาเรือนตระกูลหยานแต่พอมาถึงหยานตู้ก็ด่านางเอกว่านางแพทย์สยาเลยถามว่ามีหน้ากลับมาอีกนะแล้วสั่งลูกน้องให้ลากตัวนางเอกไปหออบรมจะได้ลงโทษตามกฎตระกูลแต่หยานจุนเบรกว่าเราตกลงกันแล้วไงอย่าลืมข้อตกลงสิหยานตู้ก็เลยอ่อนลงแล้วให้หยานจุนมาเจอลูกชายตัวเองตรงหน้าหยานตู้มีเด็กชายอายุ5 ขวบยืนอยู่หยานจุนงงจัดว่าตัวเองไปมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ซึ่งความจริงแล้วเด็กคนนี้เป็นแผนหยานตู้ให้หยานจุนแตกคอกับนางเอกแต่ดูทรงไม่ได้ผลอะหยานจุนยังสั่งว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหัวหน้าตระกูลใหญ่จะพักผ่อนอยู่ในบ้านธุระทุกอย่างในตระกูลจะเป็นคนรับผิดชอบเองโดยตรงคำนั้นหยานจุนทำแผลที่โดนยิงให้นางเอกแต่เพราะอยากกันแล้วนางเอกเลยขอแยกห้องหยานจุนก็ยอมเชื่อฟังแต่โดยดีตอนเช้านางเอกได้จดหมายจากพระเอกที่สั่งให้กรมรักษาการจางมามอบให้แบบลับๆนางเอกได้อ่านจดหมายก็เผาทิ้งทันทีเพราะในจดหมายระบุว่ากองทัพใหญ่เจียงกับตระกูลลู่เป็นศัตรูกันมานานหัวหน้ากรมหวังเป็นคนตระกูลลู่ซึ่งถ้านายพลใหญ่เจียงรู้ว่าตระกูลหยานแอบติดต่อกับกองทัพสกุลลู่นี่จะเป็นบทลงโทษครั้งใหญ่ของตระกูลหยานจากนั้นนางเอกก็เลยวางแผนเป็นในบอกให้เมียของหัวหน้าหวังรู้ว่าตอนนี้กำลังเร่งทำการค้ากับตระกูลเจียงพอหัวหน้าหวังรู้ก็ต้องเร่งหาทางเซ็นสัญญากับตระกูลหยานเพื่อตัดหน้าแน่เพราะว่าหัวหน้าหวังอยากได้สายแร่จากนั้นนางเอกก็ส่งจดหมายไปบอกตระกูลเจียงเรื่องใหญ่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนส่วนหยานจุนกำลังเค้นถามพ่อว่านี่จะใช่สัญญาสิทธิ์เหมืองแร่ที่หยานตู้เซ็นกับหัวหน้าหวังใช่ไหมพอรู้ว่าใช่หยานจุนก็หยิบไฟแช็กมาเผาทิ้งทันทีแล้วถามว่ารู้ไหมว่าคนที่อยู่เบื้องหลังของหัวหน้าหวังคือตระกูลลู่ส่วนเจียงเซียวได้รับโทรเลขบอกว่าหัวหน้าหวังลงมือกับเหมืองตระกูลหยานแล้วและได้ยินว่ามีคนส่งจดหมายนิรนามไปถึงนายพลใหญ่คราวนี้ตะปูที่ตระกูลลู่แอบซ่อนมานานหลายปีในที่สุดก็เริ่มขยับหยานจุนรู้เลยว่าตระกูลลู่จะใช้เราเป็นเครื่องมือต่อสู้กับตระกูลเจียงนี่หว่าดังนั้นตัวเองจะไม่มีทางยอมให้พ่อทำตระกูลหยานโดนดึงไปเอี่ยวกับการต่อสู้ของสองตระกูลใหญ่หรอกเรื่องอื่นเรายังพอเอาตัวรอดได้แต่สิทธิ์เหมืองเป็นสิ่งที่สองตระกูลใหญ่กำลังแย่งชิงถามว่าอยากให้ทั้งตระกูลหยานตายไปด้วยหรอหยานตู้น่าเสียสุดๆจู่ๆลูกน้องก็มารายงานว่ามีผู้ลี้ภัยจำนวนมากเข้ามาในเมืองมีชาวบ้านมาขอพบหัวหน้าตระกูลหยานจุนก็เลยหยิบตราประจำตระกูลขึ้นมาบอกว่าเรื่องในตระกูลให้ตัวเองบริหารจะดีกว่าส่วนพระเอกตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟเมืองชุนซุยกับเจียงเซียวปีนี้น้ำท่วมหนักทางเหนือทำให้ถนนทางเหนือถูกน้ำซัดหมดมีแค่เมืองชุนซุยที่ยังปกติพื้นที่อื่นๆขาดแคลนอาหารถ้าไม่เร่งซ่อมถนนก็เคลื่อนทับไม่ได้กลัวว่าจะมีผลกระทบต่อการทำสงครามพระเอกเลยสั่งให้ชาวเมืองช่วยกันออกแรงและออกเงินช่วยผู้ประสบภัยซ่อมถนนส่วนกองทัพให้ตั้งค่ายซ่อนบนที่สูงนอกเมืองเพื่อรอคำสั่งหยานจุนกำลังขึ้นมาเข้าไปดูแลการซ่อมถนนที่จริงมันไม่ได้มีน้ำใจอะไรแต่ทำเพื่อเอาหน้านายพลน้อยแห่งตระกูลเจียงก็เท่านั้นโดยที่ยังไม่รู้เลยว่านายพลน้อยคนนั้นก็คือพระเอกค่ะเย็นวันนั้นพระเอกเปิดตัวเป็นนายพลน้อยแห่งตระกูลเจียงแบบเต็มยศเดินทางมาถึงเมืองชุนซุยทหารกับผู้ใหญ่ในเมืองก็มาให้การต้อนรับแต่จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นพวกทหารรีบปกป้องพระเอกด้วยชีวิตส่วนนางเอกวันนี้ทางสะดวกเพราะหยานจุนไม่อยู่นางเอกเดินเข้ามาในห้องหยานตู้พร้อมกันไกลในมือส่วนหยานตู้จู่ๆก็ตกใจตื่นตะโกนเรียกคนใช้ให้มาอยู่เป็นเพื่อนแต่ไม่มีใครตอบรับจู่ๆประตูก็เปิดออกทำให้หยานตู้คิดถึงอดีตที่เคยลวนลามแม่นางเอกแล้วช่างตัดเสื้อมาแอบเห็นในปัจจุบันนางเอกค่อยๆเดินเข้าไปในห้องหยานตู้โวยวายเสียงดังเลยเพราะรู้ว่านางเอกมาแก้แค้นด้านพระเอกก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดคนที่บุกมาเก็บพระเอกก็คือหัวหน้าหวังนั่นเองอย่างที่เรารู้กันว่าค่าหัวพระเอกช่วยให้อยู่ได้สบายๆไปทั้งชีวิตแต่ว่าหัวหน้าหวังไม่ทันจะได้ใช้สิทธินั้นเจอพระเอกจัดการซะก่อนกรมรักษาการจางมารายงานว่ากวาดล้างคนของหัวหน้าหวังหมดแล้วแต่ปัญหาใหญ่คือถนนถูกน้ำท่วมซัดขาดหมดผู้ประสบภัยต่างก็ติดกันอยู่ระหว่างทางจะส่งเสบียงไปช่วยผู้ประสบภัยก็ลำบากแนวหน้าก็คับขันสงสัยสงครามกับตระกูลลูกคราวนี้จะสู้ยากพระเอกฟังแล้วก็พูดอย่างฮึกเหิมว่าจะยากหรือง่ายตัวเองจะเป็นคนตัดสินใจเองหยานตู้กลัวนางเอกทำร้ายหนักมากถึงขนาดที่นางเอกยังไม่ทำอะไรก็ฟาดหัวนางเอกจนแตกแต่นางเอกหัวเราะบอกถ้าคิดว่านางแค่อยากให้ตายก็บอกได้เลยนะว่าคิดผิดคืนนี้ยังอีกยาวไกลนักส่วนพระเอกก็สั่งการให้กรมรักษาการจางส่งกองทหารแยกเป็น3เส้นทางซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับแนวรบเพื่อลำเลียงเสบียงไปแนวหน้าแต่ว่าไม่ได้ลำเลียงเสบียงอย่างเดียวนะนี่คือการล่อกองทัพสกุลลู่ให้ออกมาจะได้ซุ่มโจมตีแบบเฉียบพลันและมีเวลาไปช่วยผู้ประสบภัยที่แนวหลังให้เต็มที่ความแค้นของตระกูลเจียงกับตระกูลลูกควรจะจบลงได้แล้ว
หยานจุนกลับมาถึงเรือนคนใช้ก็วิ่งไปบอกว่าเกิดเรื่องแล้วหยานจุนเลยวิ่งไปดูส่วนนางเอกพอได้ยินว่าหยานจุนกำลังจะมาก็ทำเป็นจะเข้าไปฆ่าหยานตู้ซะเพื่อให้หยานจุนเข้ามาห้ามโอ๊ยนางเอกแผนสูงพอหยานจุนเข้ามาเห็นก็รีบห้ามนางเอกจริงๆแหมเข้าทางเลยจ้าเพราะสิ่งที่นางเอกต้องการคือความเจ็บปวดของหยานตู้ที่ลูกชายคนเดียวไม่เข้าข้างหยานจุนหันไปตาเขียวใส่พ่อว่าทำไมกล้าคิดร้ายนางเอกอีกหยานตู้รีบบอกว่าอย่าไปเชื่อนางเอกนะพ่อยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่หยานจุนไม่เชื่อพ่อสักนิดแถมยังบอกว่าจะให้เชื่อพ่อที่กำลังจะพาคนทั้งตระกูลตายไปด้วยเนี่ยนะหยานตู้แก้ตัวว่าที่ทำไปก็คือการเดิมพันเราไม่สามารถเดิมพันกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งหมดได้ไงหยานจุนเอากรรไกรขู่พ่อว่าจะพาคนทั้งตระกูลหยานไปตายไม่ได้ซึ่งสุดท้ายหยานจุนก็ทำแค่ขู่ไม่ได้คิดจะทำร้ายพ่อจริงๆแต่ว่าฮียึดตำแหน่งหัวหน้าตระกูลและขังพ่อให้ใช้ชีวิตบั้นปลายในห้องนี้ห้ามออกไปไหนจนกว่าจะตายแล้วหยานจุนก็อุ้มนางเอกออกไปแบบไม่สนใจหยานตู้ที่ตะโกนเรียกอย่างสิ้นหวังเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกกับลูกน้องขับรถมาจอดที่หน้าเรือนตระกูลหยานแต่พระเอกอยู่ในรถกรมรักษาการจางประกาศหน้าเรือนว่าตระกูลหยานสมคบกับกองทัพตระกูลลู่แล้วบุกมาตรวจค้นพาคนใช้รวมทั้งหยานจุนออกมาพอหยานจุนเจอกรมรักษาการจางก็เก็ตว่าโดนหลอกหยานจุนบอกว่าสัญญาเหมืองแร่ที่กำลังมีปัญหาหัวหน้าหวังหลอกพ่อที่แก่จนเลอะเลือนให้เซ็นตอนนี้หยานจุนเป็นผู้นำเมืองชุนสุยเรื่องสัญญาจะให้คำตอบที่น่าพอใจกับนายพลน้อยอย่างแน่นอนแต่กรมรักษาการจางกลับบอกว่าเมื่อคืนหัวหน้าหวังลอบสังหารนายพลน้อยและเป็นสายลับของกองทัพสกุลลู่ส่วนพวกตระกูลหยานก็สมคบกับกองทัพสกุลลู่ขายเหมืองให้ดังนั้นเรื่องลอบสังหารนายพลน้อยน่าสงสัยว่าจะร่วมมือกันหยานจุนรีบบอกว่าเรื่องนี้ตระกูลหยานไม่เกี่ยวข้องหวังว่านายพลน้อยจะคืนความยุติธรรมให้พระเอกที่อยู่ในรถกลับบอกว่าจะเชื่อได้ยังไงว่าตระกูลหยานไม่ทรยศแล้วสั่งกรมรักษาการจางคนบ้านตระกูลหยานอีกรอบแต่ว่านี่มันไม่ใช่การค้นแล้วจ้ามันเป็นการยึดทรัพย์มากกว่ากรมรักษาการยังสั่งทหารว่าไม่ต้องแตะต้องอะไรที่เป็นของนางเอกแล้วไม่นานก็กลับมารายงานพระเอกว่าพบหลักฐานที่หยานตู้สมคบกับกองทัพสกุลลู่แล้วหยานจุนรีบเข้ามาชี้แจงว่าพ่อฮีแก่แล้วและตอนนี้หยานจุนขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลจะให้นายพลน้อยตามสัญญาไม่ติดค้างแม้แต่แดงเดียวทรัพย์สินที่ขนออกมาก็ถือเป็นการขอโทษพระเอกที่อยู่ในรถก็บอกว่าไม่ได้อยากได้ทรัพย์สินพวกนี้ทรัพย์สินพวกนี้จะเอาไปแจกผู้ประสบภัยจากนั้นกรมรักษาการจางก็ขู่หยานจุนว่าถนนซ่อมเสร็จเมื่อไหร่กองทัพจะเคลื่อนพลให้จำคำสัญญาวันนี้เอาไว้ให้ดีจากนั้นหยานจุนก็เข้ามาต่อว่าพ่อว่าพอใจแล้วสินะที่เรื่องเป็นแบบนี้แล้วก็สั่งให้คนตรวจนับเงินและโฉนดที่นาในเรือนโดยเฉพาะที่หยานตู้ซุกซ่อนเอาไว้หยานจุนมาหานางเอกเพื่อบอกว่าปลดคนในเรือนออกไปหมดแล้วแต่ไม่ได้แตะต้องเครื่องประดับและเสื้อผ้าที่ซื้อให้นางเอกสัญญาว่าจะทำให้ทุกอย่างกลับคืนมาได้แน่กรมรักษาการจางมารายงานพระเอกว่าดูเหมือนนางเอกไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่เจียงเซียวถึงกังงว่าทำไมเป็นแบบนั้นเพราะนางเอกได้แก้แค้นแล้วไงทำไมยังสบายใจไม่ได้อีกพระเอกก็กังวลเหมือนกันแต่ก็คิดว่าได้ทำทุกอย่างให้นางเอกไปหมดแล้วกรมรักษาการจางตอบว่าแนวหน้ากำลังดำเนินการตามแผนถนนอีก 2-3 วันจะซ่อมเสร็จเรือนตระกูลหยานเงียบเหงามากเพราะไม่มีคนใช้เหลืออยู่หยานจุนเข้ามานั่งตัดพ้อด่าพ่อว่าเป็นคนทำให้ตระกูลล่มจมแบบนี้ขอให้เวรกรรมที่พ่อก่อไว้ทั้งหมดมาตกที่ฮีคนเดียวพออยากผูกพันไปถึงแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ12 ปีก่อนเลยแล้วหยานจุนก็ก้มกราบพ่อเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเดินออกจากห้องไปหยานตู้ร้องไห้หนักร่างกายโรยรานางเอกเดินเข้ามาในห้องพร้อมไม้บรรทัดเหล็กพูดว่ารสชาติชีวิตบั้นปลายที่ขมขื่นมันแย่มากสินะแต่ที่แกมีจุดจบแบบนี้ก็เพราะทำตัวเองทั้งนั้นหยานตู้ช็อกและสิ้นใจลงตรงหน้านางเอกเลยนางเอกหัวเราะอย่างบ้าคลั่งที่ได้แก้แค้นให้แม่ได้สำเร็จเอาไม้บรรทัดเหล็กวางไว้ที่มือหยานจุนเป็นอันจบความแค้นของนางเอกได้ในที่สุดส่วนพระเอกก็ไม่มีสมาธิทำอะไรเลยเพราะเป็นห่วงนางเอกไม่นานก็ได้รับรายงานว่าหยานตู้เสียชีวิตแล้วนางเอกกลับไปอยู่บ้านตระกูลเซินทหารอีกคนเข้ามารายงานว่ามีคำสั่งด่วนพร้อมเสียงโทรศัพท์เจียงเซียวกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับแนวหน้าแต่พระเอกบอกว่าแนวหน้าประกาศชัยชนะแล้วนายพลใหญ่กับเจียงเป่ยเจรจาตกลงกันร่วมต่อต้านศัตรูจากนั้นก็สั่งกรมรักษาการจางให้ถอนทัพได้หยานจุนมาดูพ่อนั่งร้องไห้บอกว่าพ่อไปก่อนนะเดี๋ยวฮีจะตามไปเอาจริงตัวร้ายร้องไห้น่าสงสารเหมือนกันนางเอกกลับมาอยู่บ้านแต่มีอาการป่วยเลยนอนพักอยู่บนเตียงพระเอกก็เข้ามาหาแล้วก็เอายามาให้นางเอกตื่นมาดีใจมากที่เห็นพระเอกเพราะนางคิดว่าพระเอกออกจากเมืองชุนสุยไปแล้วถามว่าหลักฐานที่ตระกูลหยานสมคบกับสกุลลู่พระเอกก็เป็นคนเตรียมใช่ไหมแต่พระเอกไม่ยอมตอบอะไรสั่งให้นางเอกกินยาพอพระเอกจะเดินออกไปนางเอกกลับจับมือรั้งไว้บอกถึงตอนนี้นางแก้แค้นสำเร็จแล้วคงจะเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองได้แล้วพระเอกถามเลยว่าตอนนี้ในใจนางเอกเห็นตัวเองเป็นอะไรกันแน่
นางเอกอมยิ้มกำลังจะตอบแต่ก็มีเสียงปืนดังขึ้นจากข้างนอกมีคนร้ายตะโกนเรียกจะเอาชีวิตนายพลน้อยผู้ประสบภัยพากันวิ่งหนีส่วนหยานจุนที่มาซุ่มแอบดูนางเอกอยู่ก็รีบซ่อนตัวทันทีพระเอกซุ่มอยู่หลังเสาในห้องแง้มหน้าต่างออกไปยิงคนร้ายตายหนึ่งแต่ก็ยังมีคนร้ายบุกเข้ามาอีกนางเอกรีบวิ่งมาหลบอยู่ในอ้อมกอดพระเอกยังจะมีอารมณ์ให้นางเอกตอบคำถามเมื่อกี้ให้ได้บอกถ้าไม่พูดตอนนี้ก็อาจจะไม่มีโอกาสแล้วทั้งสองคนมองตากันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใดๆแล้วพระเอกก็ก้มมาจูบนางเอกในที่สุดโอ้ยรอมานานจนจะจบแล้วพ่อคุณเอ้ยหยานจุนตะโกนเรียกทั้งสองคนให้ออกมาเพราะมันจับช่างเหล็กเสินไว้เป็นตัวประกันไอ้คุณหยานจุนมันบ้าไปแล้วบอกว่าเรื่องที่เสียใจที่สุดคือ3 ปีก่อนปล่อยให้พระเอกมีชีวิตรอดจากเมืองชุนสุยไปนางเอกขอแลกตัวกับพ่อเพราะรู้ว่าหยานจุนต้องการตัวนางเอกเดินตรงไปหาหยานจุนก็ผลักช่างเหล็กเสินไปหาพระเอกจู่ๆไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้พุ่งมายิงพระเอกช่างเหล็กเสินเลยเอาตัวบังให้จนโดนยิงพระเอกหันไปเก็บไอ้บ้าคนนั้นด้านหยานจุนก็อาศัยจังหวะนี้ลากนางเอกออกไปเลยพระเอกไปดูอาการช่างเหล็กเสินแต่ว่าช่างเหล็กสิ้นใจไปซะแล้วกรมรักษาการจางมาสมทบกับพระเอกรายงานว่าพวกที่เข้ามาโจมตีพระเอกเป็นพวกที่มาล่าพระเอกตามฆ่าหัวทั้งหมดรีบตามหานางเอกไม่นานก็เจอหยานจุนที่จับนางเอกไว้เป็นตัวประกันจู่ๆรองซ่งแห่งกองทัพสกุลเจียงก็ปรากฏตัวขึ้นมาทำให้ทุกคนได้รู้ความลับว่าพระเอกก็คือเจียงเว่ยนายพลน้อยแห่งตระกูลเจียงรองซ่งมาหาพระเอกเพื่อบอกข่าวว่านายพลใหญ่ป่วยหนักพระเอกต้องรีบกลับด่วนเพราะอาจจะได้เห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายแต่พระเอกยังห่วงนางเอกรองซ่งเลยยกปืนขึ้นหันไปทางหยานจุนแล้วพูดว่าถ้าวันนี้นายพลน้อยไม่กลับจะยิงนางเอกซะแต่พระเอกเอาตัวมาบังปืนรองซ่งก็เลยเปลี่ยนเป็นบีบบังคับให้พระเอกยิงตัวเองให้ตายตรงนี้ซะเลยพระเอกหันไปมองหน้านางเอกแล้วพูดว่าถ้านางเอกเป็นอะไรไปแม้แต่นิดเดียวอีก3 วันจะนำทัพมาทำลายเมืองชุนสุยให้ราบคาบแล้วพระเอกก็กลับไปกับรองซ่งส่วนหยานจุนก็ยอมปล่อยตัวนางเอกพระเอกกลับมาที่เรือนนายพลตอนเด็กพระเอกเห็นว่าพ่อฆ่าแม่ด้วยปืนและก่อนแม่ตายก็สั่งว่าต่อไปห้ามพูดถึงแม่ในบ้านต่อหน้าพ่ออีกพระเอกก็เลยหนีออกจากบ้านไปพร้อมรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ด้วยการปิดปากไม่พูดเลยจนกระทั่ง3 ปีที่แล้วที่แยกกับนางเอกพอพระเอกกลับบ้านมานายพลใหญ่ที่นั่งบนเก้าอี้หันหลังอยู่ก็พูดว่าแม่พระเอกชอบดอกเหมยมากที่สุดแต่ปีนี้นายพลใหญ่คงไม่ได้อยู่เห็นดอกเหมยแล้วพระเอกพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉยมากว่าจะปักดอกเหมยไว้ให้ที่สุสานแล้วถามว่าทำไมต้องฆ่าแม่ด้วยนายพลใหญ่บอกแค่ว่ามันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วพระเอกในวัยเด็กกำลังฝึกเขียนหนังสือบนตักแม่จู่ๆแม่ก็สั่งให้พระเอกไปเก็บดอกเหมยที่กำลังบานพอพระเอกออกไปแม่ก็ลุกไปกอดพ่อแต่หยิบปืนที่เอวนายพลมายิงตัวเองนายพลใหญ่พยายามห้ามแล้วแต่ว่าไม่ทันหลังนายพลใหญ่เจียงจากไปรองซ่งก็เป็นคนเล่าเรื่องแม่ให้พระเอกฟังพระเอกมองไปชื่อพ่อแล้ววางดอกเหมยไว้ใกล้ๆคิดในใจว่าจะไม่เป็นเหมือนพ่อเด็ดขาดที่แต่งงานกับผู้หญิง2 คนส่วนนางเอกถูกจับไว้ในกรงเหมือนกับแม่ไม่มีผิดหยานจุนลากกรงนางเอกแห่ไปทั่วเมืองเพื่อประจานเพราะนางเอกผิดคำสาบานที่เคยให้ไว้เมื่อ3 ปีก่อนว่าจะไม่คิดเชิงชู้สาวกับพระเอกแต่นางเอกที่อยู่ในกรงแม้ถูกขังและถูกผู้คนคว้างปาของสกปรกใส่ก็ยังยิ้มอยู่ตลอดเวลาที่ได้แก้แค้นหยานจุนว่านางรักคนอื่นหยานจุนด่านางเอกว่าหญิงแพทย์สยาแต่นางเอกหัวเราะบอกว่าหยานจุนไม่ต่างจากพ่อเลยตะโกนเสียงดังให้ชาวบ้านฟังว่าหยานจุนหัวหน้าตระกูลไร้ความสามารถแค่ไหนถอดเสื้อเปิดแผ่นหลังที่เต็มไปด้วยรอยแผลให้ชาวบ้านดูหยานจุนเขย่ากรงแทบพังนางเอกก็แฉต่อว่าหยานจุนขังนางไว้ในห้องลึกของเรือนเพื่อรังแกระหว่างเรามีแต่ความแค้นดังนั้นไม่มีทางที่นางจะรักผู้ชายที่ไร้จิตใจไร้คุณธรรมไร้ความสามารถแบบนี้ได้หยานจุนแทบช็อกที่ได้รู้ว่านางเอกไม่เคยรักตัวเองแล้วก็ตัดสินโทษนางเอกตามกฎตระกูลด้วยการจับถ่วงน้ำแต่เดี๋ยวก่อนพระเอกแต่งชุดนายพลเต็มยศควบม้ามาพร้อมทหารมาถึงก็ใช้แส้ฟาดไปที่มือหยานจุนจนปืนร่วงลงพื้นจากนั้นช่วยนางเอกออกมาจากกรงถอดเสื้อคลุมปกปิดร่างกายให้โอ๊ยเท่มากหิมะก็ตกภาพสวยเวอร์วังนางเอกจูบพระเอกต่อหน้าชาวบ้านทุกคนไปเลยระหว่างที่จูบอยู่นั้นหยานจุนทนเห็นภาพนั้นไม่ได้ก็เลยเดินไปหยิบปืนที่พื้นแล้วเล็งมาที่พระเอกนางเอกเห็นก่อนจ้าก็เลยใช้ปืนพระเอกยิงหยานจุนที่ต้นแขนแต่เสียดายที่หยานจุนหนีไปได้นางเอกตามหยานจุนเข้ามาในเรือนตระกูลหยานพระเอกตามมาอีกคนแต่ไม่ได้ห้ามนางเอกที่ถือปืนจ่อหยานจุนไว้กรมรักษาการจางวิ่งมาบอกว่าพบดินระเบิดจำนวนมากทั่วบริเวณบ้านพระเอกเลยสั่งให้ไปตรวจว่ามีตรงไหนอีกนางเอกถือปืนจ่อหยานจุนไว้ตลอดเวลาพูดว่าถึงเวลาต้องชดใช้แล้วหยานจุนหันมาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มสั่งให้นางเอกหนีไปซะตอนนี้ทุกคนในเมืองชุนสุยทั้งหมดที่เคยรังแกนางเอกกับแม่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วฮีจะให้พวกมันชดใช้อย่างสาสม
มจะลากพวกมันลงนรกไปด้วยกันแล้วหยานจุนก็จุดไฟที่เชือกซึ่งเชื่อมต่อกับระเบิดทั้งบ้านแต่พระเอกช็อตฟิลด้วยการปามีดไปตัดเชือกเพื่อดับไฟจ้านางเอกถามว่ารู้หรือเปล่าว่าหยานตู้ทำชั่วอะไรไว้หยานจุนพยักหน้าว่ารู้นางเอกก็ปรีแตกเลยถามว่ารู้ทั้งรู้ว่าหยานตู้ทำให้แม่นางตายทำไมต้องให้นางแต่งงานกับลูกชายของศัตรูเรามีความแค้นอะไรกันทำไมต้องทำกับนางขนาดนี้หยานจุนตอบว่ารักนางเอกมาตลอดและรู้ว่าที่ผ่านมานางเอกต้องเล่นละครสามีภรรยาอย่างยากลำบากมา3 ปีบอกให้นางเอกลงมือกับตัวเองเหอะนางเอกมือสั่นยืนถือปืนเล็งไปที่หยานจุนแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจทิ้งปืนลงกับพื้นแล้วเดินจากไปกับพระเอกโดยไม่พูดอะไรสักคำนางเอกรู้ว่าการเห็นนางเดินออกไปกับคนอื่นเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากกว่าการตายสำหรับหยานจุนหลังจากนางเอกออกไปหยานจุนก็ถือปืนไว้ในมือแล้วเต้นรำอย่างเดียวดายพร้อมคิดถึงอดีตวันที่แม่นางเอกถูกจับถ่วงน้ำหยานจุนในวัยเด็กที่แอบชอบนางเอกมาตลอดเห็นนางเอกร้องไห้เพราะช่วยแม่ไม่ได้ก็ตัดสินใจโดดน้ำลงไปช่วยเองโดยไม่รู้ว่ากรงเหล็กมันเชื่อมปิดตายคนใช้ลงไปช่วยหยานจุนขึ้นมาแต่อาการหยานจุนคือพลังหยางเสื่อมจากพิษหนาวจนไม่สามารถทำหน้าที่สามีได้แปลว่าหยานจุนเสื่อมสมรรถภาพสิทุกคืนที่หยานจุนเคี่ยนตีนางเอกจนสลบไปก็ตบหน้าตัวเองรัวๆเหมือนคนบ้าแล้วก็จับมือนางเอกร้องไห้ไม่ได้ทำอะไรต่อจากนั้นแสดงว่าที่ทำไปทั้งหมดเพราะอยากให้นางเอกแค้นจะได้อยู่กับตัวเองนานๆโอ้ยฉันจะสงสารใครก่อนสุดท้ายหยานจุนเลือกจบชีวิตตัวเองคนเดียวเงียบๆในเรือนตระกูลหยานดูไปดูมาตัวร้ายน่าสงสารเฉยอยากตายด้วยน้ำมือคนที่ตัวเองรักก็ยังทำไม่ได้เลยหลังจากผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาด้วยกันพระเอกกับนางเอกก็ได้ยืนเคียงข้างกันสักทีแต่ในใจนางเอกยังอดคิดถึงเรื่องที่เคยสาบานเอาไว้ไม่ได้เพราะเมื่อ3 ปีก่อนนางสาบานต่อฟ้าไว้ว่าชาตินี้จะไม่รักกันในเชิงชู้สาวพระเอกรู้ดีว่านางเอกคิดมากเรื่องนี้ก็เลยบอกว่าคำสาบานในวันนั้นไม่เป็นผลหรอกเพราะพระเอกไม่ใช่เสินเฉิงน้องชายนางเอกที่จมน้ำตายไปแล้วแต่พระเอกคือเจียงเว่ยต่างหากให้นางเอกเลิกกังวลจนในที่สุดทั้ง2 คนก็จูบกันอย่างเนิ่นนานอย่างที่ต้องการมาตลอดแต่ความที่สถานการณ์ไม่สงบพระเอกต้องไปออกรบแนวหน้าแต่นางเอกไม่อยากรอพระเอกอยู่บ้านอีกต่อไปก็เลยไปด้วย2 ปีผ่านไปนางเอกทำหน้าที่เป็นหมอดูแลทหารอยู่ใกล้ๆแนวรบกรมรักษาการจางเดินเข้ามาหานางเอกด้วยใบหน้าโคตรเศร้ามีชุดพระเอกที่มีรอยกระสุนปิ่นนางเอกและจดหมายกรมรักษาการพูดได้แค่ว่าแนวหน้ารักษาไว้ได้แล้วนางเอกเปิดจดหมายออกอ่านในจดหมายเขียนว่าชีวิตร่างกายถวายชาติส่วนวิญญาณถวายคนรักนางเอกร้องไห้แบบหยุดไม่ได้เลยหลายวันผ่านไปเจียงเซียวเข้ามาหาซึ่งตอนนี้เจียงเซียวเป็นทหารเต็มตัวทิ้งความขัดแย้งในอดีตร่วมมือสู้ศึกศัตรูภายนอกนางเอกได้แต่อมยิ้มและออกเดินทางอย่างสบายใจนางเอกมาเป็นหมอในหมู่บ้านเล็กๆมีปากกาของพระเอกเป็นตัวแทนให้ดูยามคิดถึงแล้วก็มีเจียงเซียวที่คอยดูแลนางเอกอยู่ห่างๆในอดีตนางเอกกับพระเอกเคยเดินเล่นกันอย่างมีความสุขนางเอกนอนหลับฝันอยู่บนโต๊ะแล้วก็เห็นพระเอกเข้ามาจูบนางเอกรู้ดีว่านี่คือความฝันแต่อย่างน้อยก็ดีใจมากที่ได้เจอพระเอกในนี้จบแบบพระเอกตายซะงั้นโคตรเศร้าโอ๊ยเป็นยังไงทุกคนอุตส่าห์ลุ้นพระเอกนางเอกมาทั้งเรื่องเฮ้ยเซ็งมินิเนี่ยชอบจบเศร้าทั้งที่ช่วงนี้เนี่ยจบดีกันตั้งหลายเรื่องเนาะขอบคุณทุกคนที่อยู่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้กุ๊กไก่ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะไว้ไปรอฟังเรื่องใหม่กันจ้าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนกุ๊กไก่อยากจะขอแนะนำแปรงคาบุกิที่เอาไว้เกลี่ยรองพื้นของ Eve and Boy คือได้มาแล้วมันใช้ดีมากเวอร์โยนไอฟองน้ำที่ใช้รองพื้นอันเก่าทิ้งไปเลยทุกคนซื้อหาก็ง่ายกดตามลิงก์ Shopee ไปได้เลยจ้ะมันน้ำหนักเบาพกพาง่ายขนก็นุ่มมากเวอร์เกลี่ยแล้วแบบว่ารูขุมขนเนียนกิ้งไปลองกันเลยทุกคนเชิญตามด่วน